ลักษณะแห่งนิพพานอันนี้เป็นสิ่งที่แหมเหมือนก็จะสรุปว่าเราปฏิบัติไปทำอะไรเนาะคืออย่างที่บอกจริงๆแล้วเรามีภาวะตรงนี้กันทุกคนนะคือจริงๆแล้วพระศาสดาเนี่ยกำลังอธิบายหรือบอกเราว่าสภาพที่เรามีอยู่อย่างเนี้ยมันไม่ใช่ของเราแล้วก็ชี้ไปให้เห็นว่าสภาวะที่เป็นสภาวะเดิมของเราจริงๆเนี่ยก็คือสิ่งหนึ่งเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มันไม่ตายสภาวะตรงเนี้ยมันมีอยู่ตลอดดังนั้นสภาวะใหญ่ๆเนี่ยที่พระเจ้าอธิบายเนี่ยมันจะมีอยู่สองอันคือขันธ์ห้ากับสิ่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าถูกเรียกอย่างว่าสังคตะสังคตธรรมคือธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้ส่วนสิ่งที่ไม่ใช่ขันธ์ห้าเนี่ยจะถูกเรียกว่าอสังคตะคือธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้อาจจะมีอยู่สองอันใหญ่ๆนี่สองอันใหญ่ๆเนี่ยในฝั่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันคือภพภูมิทั้งหมดเลยลองดูฝั่งภพภูมิโยมเห็นสังคตธรรมอสังคตะจำดีๆนะมันมีสองฝั่งนะสังคตะกับอสังคตะสังคตะทั้งหมดเนี่ยมันคือภพภูมิทั้งหมดเลยเทวดามนุษย์นะเปรตวิสัยเดรัจฉานนรกนะตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคือสังคตะนิพพานคืออสังคตะหรือนิพพานเนี่ยธรรมชาติใหญ่ๆมีสองอันเนี่ยภพภูมิคือขันธ์ห้าเนี่ยนะคุณสมบัติคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่เนี่ยมีภาวะอย่างอื่นปรากฏทั้งหมดเลยดังนั้นจะเป็นเทวดากี่ชั้นก็ตามอันนี้เป็นภพภูมิโดยพุทธวจนะนะไม่มีคำแต่งใหม่ตรงนี้นะภพภูมิผังภพภูมิ31ภพภูมิที่เราเห็นตามวัดเนี่ยลืมไปก่อนเลยนะโลดทิ้งไปอันนี้อันใหม่ที่เราทำมาแล้วนะเทวดามนุษย์เปรตวิสัยเดรัจฉานนรกพระองค์จัดลำดับตามนี้มนุษย์ก็แก่เจ็บตายเปรตวิสัยก็แก่เจ็บตายเดรัจฉานก็แก่เจ็บตายสัตว์นรกก็แก่เจ็บตายช้าเร็วต่างกันแค่นั้นเองทั้งหมดเนี่ยเรียกสังคตธรรมคือธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้คุณสมบัติคืออุปาโทปัญญายติวโยปัญญายติทิฏฐสารยตตังปัญญายติคือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏนะส่วนอีกฝั่งคือนิพพานหรืออสังคตะธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้เป็นสิ่งที่มีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีนิพพานไม่ได้ขาดศูนย์นะเป็นธรรมชาติที่มีอยู่นะที่พระองค์บอกว่าเธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อย่อมกว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอาย่อมทำให้กระจายให้ไม่ทำให้เป็นกองย่อมทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโผล่แต่เป็นอันว่ายุบแล้วดำรงอยู่ทำให้มอดแล้วดำรงอยู่เนี่ยมีความดำรงอยู่ตรงนี้คือภาวะของนิพพานคุณสมบัติของมันเนี่ยจะตรงข้ามกับสังคตะคือณอุปาโทไม่ปรากฏมีการเกิด2ณวโยไม่ปรากฏมีการเสื่อม3ณทิฏฐัสสะอัญญทัตตังปัญญายติสภาวะที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือมันนิ่งสนิทเป็นความคงที่คำว่าคงที่ก็เป็นชื่อแทนนิพพานอีกชื่อหนึ่งนะมี30กว่าชื่อที่เป็นชื่อแทนนิพพานอันนี้เราทำผังไว้ให้เพื่อให้ได้เห็นภาพรวมตรงนี้เป็นพระสูตรที่เป็นมรรควิธีที่จะถึงนิพพานและตรงนี้เป็นพระสูตรเกี่ยวกับสภาวะของนิพพานว่าเป็นยังไงที่เป็นพุทธวจนะฝั่งนี้เป็นภพภูมิฝั่งนี้เป็นมรรควิธีที่จะละภพภูมิต่างๆเหล่านี้แล้วเพื่อเข้าถึงสภาวะเดิมของตนเองดังนั้นพระเจ้าเนี่ยกำลังให้เรามองว่า
ภพภูมิต่างๆเนี่ยอันประกอบด้วยขันธ์ห้าเนี่ยมันแปรเปลี่ยนมันไม่เที่ยงสภาวะอันนี้พระองค์เรียกมันว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยขณะที่สภาวะตรงนี้มีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพันมันจะเข้ามายึดติดธรรมชาตินี้จะเข้ามายึดติดห้าธรรมชาติคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและธรรมชาตินี้ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นเข้ามายึดติดธรรมชาตินี้จะถูกเรียกว่าสัตตะสัตตาสัตตานังที่พระองค์ตรัสกับราธะว่านะให้โยมรู้ว่าก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยคือขันธ์ห้านะภพภูมิทั้งหมดเนี่ยคือขันธ์ห้านะบอกราธะความพอใจอันใดราคะอันใดนันทิคือความเพลินอันใดตัณหาคือความอยากอันใดที่มีอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณการติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าสัตว์ดังนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยคือสัตตานังสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นคือความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นเราทำให้เราผูกพันกับขันธ์ห้าบางคราวก็ได้กายเทวดาบ้างบางคราวก็ได้กายมนุษย์บางคราวได้กายเปรตวิสัยเดรัจฉานหรือสัตว์นรกนะสัตว์เหล่านี้เดินทางในสังสารวัฏตลอดกาลยาวนานน้ำตาที่ร้องไห้เนี่ยพระองค์บอกมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ที่เราเวียนเกิดเวียนตายกันมาเลือดที่ไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยถูกฆ่าตัดคอก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ยาวนานมากและพวกเราทุกคนเนี่ยเคยเกิดกันมาแล้วทุกภพเคยทุกข์ทรมานลำบากเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยกันมาตลอดการยืดยาวนานคราวนี้ได้มาอยู่ตรงนี้มนุษย์ในชมพูทวีปและเจอคำสอนของพระศาสดาที่มีโอกาสจะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นออกจากระบบทั้งหมดนี้ได้นะพระองค์จึงชี้ให้เห็นว่าไอ้ร่างกายที่เรายึดถือเนี่ยมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของจริงมันเป็นธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นชั่วคราวนะทีนี้ความเป็นเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ก้อนกายไงความเป็นเราเนี่ยมันมีจิตด้วยทุกคนรู้ว่าจิตเรามีเวลากายเราสบายดีแต่จิตเราไม่สบายนะเรารู้ละว่ามีกายมีจิตแต่ขณะที่มีจิตนามธรรมก็ไม่ได้มีอย่างเดียวอีกมันมีนามธรรมที่จิตไปรู้อีกนะดังนั้นวิธีเข้ามาเรียนรู้ความเป็นตัวเราว่าเราเนี่ยยึดอะไรบ้างเนี่ย ยึดอย่างที่พระเจ้าบอกหรือเปล่าว่ายึดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือสัตว์เนี่ยใช่ไหมก็คือการเอาจิตเนี่ยมาเกาะกับรูปคือลมหายใจขณะที่โยมนั่งสมาธิโยมจะเห็นว่าจิตที่อยู่กับลมเนี่ยสักพักหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนขณะที่มันอยู่กับลมหายใจมันก็ไม่รู้เวทนาสัญญาสังขารสามธาตุนี้ก็มีอยู่ในโลกแต่มันก็ไม่ได้รับรู้มันรับรู้แต่ลมหายใจณวินาทีนั้นเดี๋ยวมันจะอยู่กันได้สัก5 วินาที10 วินาที1 นาที2 นาทีแล้วก็หลุดไปอีกนะที่หลุดไปเพราะว่าพระองค์บอกว่าจิตดวงหนึ่งมันเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นเนี่ยมันเกิดดับตลอดนะสัตว์เข้ามาหลงยึดวิญญาณว่าเป็นตัวมันวิญญาณเข้ามาตั้งอาศัยในรูปมันก็หลงยึดว่ารูปเป็นมันอีกแต่เวลาวิญญาณดับไปแล้วไปตั้งอาศัยในเช่นความจำได้หมายรู้เราก็จะไปรู้ความจำได้หมายรู้วินาทีนั้นเราจะลืมลมหายใจนี่ก็เป็นธรรมชาติที่เราคิดว่าเป็นตัวเราของเราอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยธรรมชาติที่เป็นเราเนี่ยมันมีหลายอันนะมีร่างกายเรามีจิตหรือวิญญาณมีสัญญาความจำได้หมายรู้มีสังขารหลุดไปคิดปรุงแต่งมีเวทนาความรู้ในสุขทุกข์เฉย
ทุกคนมีหมดเลยใช่ไหมทุกคนมีหมดธรรมชาติเหล่านี้รวมเรียกขันธ์ห้าและความเป็นเราเนี่ยมันอยู่ในจิตจิตไปอยู่ตรงไหนจิตไปรู้อะไรเราจะรู้สึกว่าฉันรู้ตรงนั้นขณะร่างกายนั่งอยู่แต่พอหลุดไปรู้ความคิดเราก็รู้สึกว่าเรากำลังคิดอยู่แต่พอเราทิ้งความคิดมาปุ๊บมารู้ลมเราก็รู้สึกว่าเรากำลังนั่งอยู่เห็นนะดังนั้นถ้าร่างกายมันตายไปอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่หมดนะความเป็นเรามันยังเหลืออีกต้อง4ธรรมชาตินะพอร่างกายตายไปวิญญาณที่ยังคิดอยู่ยังคิดยังนึกยังเกาะในนามธรรมอีก3ตัวมันก็จะไปสร้างอัตภาพใหม่ซึ่งพระเจ้าบอกว่ามันอยู่ที่ว่าอารมณ์ที่จิตหรือวิญญาณไปเกาะนั้นน่ะมันเป็นอารมณ์กุศลหรืออกุศลพระเจ้าบอกสัตว์นั้นจะได้อัตภาพไปตามนั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีนะเป็นบุญหรือไม่ใช่บุญล่ะนะถ้าเป็นบุญก็ไปสุคติถ้าไม่ใช่บุญก็ไปทุกขติอบายทุกขติวินิบาตนรกดังนั้นการเกิดใหม่มีแน่นอนขณะเรานั่งอยู่ตรงนี้มันก็เกิดใหม่อยู่แล้วเกิดตลอดเพียงแต่ร่างกายที่เรายึดถืออยู่ว่าเป็นของเรามันยังไม่พังมันก็จะกลับมาตรงนี้ต่อนะครับไปพระเจ้าจึงบัญญัติว่าโสดาบันเนี่ยจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ในขันธ์ทั้งสี่เกิดดับวนไปวนมานะจิตหรือวิญญาณรับรู้แค่สี่ธาตุนี้รู้อย่างอื่นไม่ได้เพราะนั้นจิตหรือวิญญาณรับรู้ได้แค่ขันธ์ทั้งสี่วนเวียนอยู่ในนี้ไม่สามารถไปรู้นิพพานเลยกว่านั้นเนี่ยรู้ไม่ได้นะวิญญาณไม่มีในนิพพานและวิญญาณรู้นิพพานไม่ได้ดังนั้นใครจะมาบอกว่าพาเราไปนิพพานเนี่ยไม่ใช่ฐานะให้โยมจำไว้เลยไม่ใช่ฐานะพระเจ้าบอกเลยนิพพานไม่ใช่ที่เที่ยวของปุถุชนนะนั่นเรากำลังปรุงแต่งแล้วนะกำลังปรุงแต่งนะถูกบอกว่าไปนิพพานก็ไปไม่ใช่วิญญาณรู้นิพพานไม่ได้ในนิพพานไม่มีวิญญาณพระองค์บอกเป็นความดับสนิทของวิญญาณเป็นความดับสนิทของนามรูปนะนั้นมีพระสูตรที่พระองค์บอกสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่นะมันมีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทุกคนพึงรู้แจ้งนะเป็นสิ่งที่มันไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีลมดินน้ำไฟลมไม่มีในนั้นในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีความกว้างนะไม่มีความยาวความสั้นความเล็กความใหญ่ความงามความไม่งามไม่อาจตั้งอยู่ได้คือไม่มีในสิ่งนั้นหรือไม่หยั่งลงได้แล้วแต่สำนวนการแปลคือมันไม่มีในสิ่งนั้นในสิ่งนั้นแหละนามรูปดับสนิทไม่มีเหลือในนั้นเนี่ยมันไม่มีนามรูปไม่มีสัญญาความจำได้หมายรู้ที่เรามีอยู่ขณะนี้ไม่มีสังขารความปรุงแต่งไม่มีเวทนานะนามรูปดับสนิทในสิ่งนี้เพราะการดับสนิทของวิญญาณก็ดับสนิทในนี้ไม่มีอีกเหมือนกันดังนั้นในขณะที่เรายังละความผูกพันความเพลินความพอใจถอนอุปทานในวิญญาณไม่ได้การจะไปรู้นิพพานเนี่ยไม่ใช่ฐานะเลยไม่มีทางเพราะเรายังพอใจวิญญาณอยู่เมื่อวิญญาณดวงหนึ่งดับปุ๊บสัตว์มันจะยึดวิญญาณดวงใหม่ต่อทันทีจะเป็นความรู้ที่ต่อเนื่องไปตลอดนั้นพระสูตรนี้ต้องท่องจำให้แม่นเลยเนี่ยสวดมนต์อย่าโยมสวดเลยเนี่ยนะและเราจะเข้าใจภาวะของนิพพานได้ดีดังนั้นเวลาพระเจ้าเนี่ยอธิบายนิพพานพระองค์ก็อธิบายภายใต้สังคตะอยู่ดีภายใต้ขันธ์ห้าได้บอกว่าขันธ์ห้าแบบเนี้ยดินน้ำไฟลมที่เป็นรูปเนี่ยไม่มีในนั้นนะนามรูปไม่มีวิญญาณไม่มีตกลงแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้อธิบายนิพพานอยู่ดีแต่อธิบายสิ่งที่เรารู้จักทั้งหมดนะว่าไม่มีอยู่ในนั้นเห็นไหมทำไมต้องอธิบายอย่างนี้เพราะนิพพานเกิดไม่ปรากฏจึงไม่สามารถบัญญัติอะไรได้ในนิพพานมันไม่มีอะไรเกิดมาให้เรียกว่าเป็นอะไร
นี่คือความไม่ขัดกันของคำสอนของพระศาสดานะวิธีในการอธิบายนิพพานพระองค์จึงต้องพลิกกลับมาพูดถึงสิ่งที่มีอยู่ในโลกธาตุนี้ทั้งหมดว่าไม่มีอยู่ในนั้นไม่ใช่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 ทั้งหมดจะมีพระสูตรอื่นก็เช่นว่าไม่ใช่อากาสานัญจายตนะไม่ใช่วิญญาณัญจายตนะไม่ใช่อากิญจัญญายตนะนะเนวสัญญาอะไรพวกนี้ไม่ใช่ทั้งหมดสมาธิทุกขั้นไม่ใช่นะนี่เป็นอย่างนี้สิ่งนั้นมีอยู่เนี่ยพระองค์บอกสิ่งนั้นมีอยู่เป็นสิ่งซึ่งในนั้นเนี่ยไม่มีดินไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีลมเหมือนกันเห็นไหมแต่พอพูดต่อมาไม่พูดความกว้างยาวสั้นเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามแล้วไม่พูดเปลี่ยนใหม่ปรับขยายธรรมะออกไปสำหรับพวกที่ได้สมาธิระดับอารูปคิดว่าอันเนี้ยคือนิพพานแล้วก็จะบอกเลยอันนี้ไม่ใช่อากาสานัญจายตนะสมาธิระดับที่ทำได้ยากละรูปสัญญาได้ไม่ใช่วิญญาณัญจายตนะไม่ใช่อากิญจัญญายตนะไม่ใช่เนวสัญญานาสัญญายตนะสีสมาธิระดับอรูปไม่ใช่โลกนี้ก็ไม่ใช่โลกอื่นก็ไม่ใช่ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ไม่ใช่นะในกรณีอันเดียวกับสิ่งนั้นเราไม่กล่าวว่ามีการมาการไปการหยุดการจุตินะการเกิดขึ้นจุติคือตายเกิดสิ่งนั้นไม่ได้ตั้งอยู่สิ่งนั้นไม่ได้เป็นไปสิ่งนั้นไม่ใช่อารมณ์นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ตัวเนี้ยพระเจ้ากำลังพูดเรื่องวิมุตติญาณทัสสนะผู้รู้ในวิมุตติแต่ตัวเนี้ยพระเจ้ากำลังพูดเรื่องวิมุตติดังนั้นในสภาวะของสิ่งหนึ่งเนี่ยนะฝั่งนี้อสังคตะมันจะมีสองธรรมชาติหนึ่งนะก็คือเรียกว่าวิมุตติอีกธรรมชาติหนึ่งก็คือวิมุตติญาณทัสสนะนะธรรมชาติเนี่ยตั้งอาศัยในธรรมชาตินี้วิมุตติญาณทัสสนะเนี่ยตั้งอาศัยในวิมุตติพระองค์บอกว่าวิมุตติญาณทัสสนะเนี่ยก็เป็นธรรมชาติมีที่ตั้งอาศัยหาเป็นธรรมชาติที่ไม่มีที่ตั้งอาศัยไม่ตั้งอาศัยในอะไรเล่าตั้งอาศัยในวิมุตตินะผู้รู้ในวิมุตติตั้งอาศัยในวิมุตติเหมือนมีสองหนึ่งมันละเอียดเท่ากันแต่เป็นสองสิ่งที่สิ่งหนึ่งตั้งอาศัยในอีกสิ่งหนึ่งทั้งสองธรรมชาตินี้เกิดไม่ปรากฏเหมือนกันนะนั้นจะว่าเป็นเนื้อเดียวกันก็ได้คนละเนื้อก็ได้แต่ธรรมชาติอีกฝั่งหนึ่งเป็นขันธ์ห้ามี5ธรรมชาติหนึ่งตั้งอาศัยใน4ธรรมชาติคือวิญญาณตั้งอาศัยในรูปเวทนาสัญญาสังขารฝั่งนี้เรียกสังคตะฝั่งนี้เรียกอสังคตะหรือนิพพานนะนี่เป็นอย่างนี้ดังนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นะนั้นฝั่งนี้ไม่มีการมาการไปฝั่งอสังคตะไม่มีการมาการไปส่วนฝั่งสังคตะมีการมาการไปตรวจได้เวลาโยมนั่งสมาธิรู้ลมหายใจแล้วจิตจะมาจะไปจะเคลื่อนไปโน่นมานี่กลับไปโน่นเนี่ยพระเจ้าเรียกการมาการไปตลอดเลยนะและถ้าไปดูที่พระองค์บอกเนี่ยนัตติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าการน้อมไปไม่มีการมาการไปจะไม่มีนะถ้าการมาการไปเนี่ยไม่มีการเคลื่อนและการเกิดก็ไม่มีแสดงว่าถ้าการมาไปมีจะมีเคลื่อนและมีเกิดเพราะบอกว่าถ้ามาไปไม่มีเนี่ยเคลื่อนคือตายและเกิดจะไม่มีดังนั้นในทางกลข้ามถ้ามาไปมีมันจะมีตายและมีเกิดนะนั้นโยมดูพระสูตรนี้เมื่อนัตติคือความน้อมไปไม่มีเนี่ยการมาและการไปย่อมไม่มีอาคตินะนัตติยานติคือความน้อมไปอาสติคือถ้าไม่มีนะอาคติคือการมาการไปนาโหติคือไม่มีก็คือเมื่อความน้อมไปไม่มีเนี่ยการมาการไปย่อมไม่มีพระเจ้าบอกถ้าการเคลื่อนเนี่ยถ้าการจะน้อมไปไม่มีเนี่ยมาไปจะไม่เกิดขึ้นแต่มาไปเนี่ยมันมีเพราะมีการน้อมไปคือการอยากพออยากปุ๊บเนี่ยจิตจะมีการเคลื่อนนั้นให้เราสังเกตว่าถ้าจิตเรามาไปแสดงว่าจิตเราเนี่ยคือมันมีความอยากในสิ่งนั้นมันจึงมีการน้อมหรือเคลื่อนไป
พระองค์จึงให้เราสร้างฉันทะความพอใจในตรงนี้ไงว่าเราเนี่ยมีความพอใจที่จะอยู่กับลมหายใจตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเมื่อการมาการไปไม่มีการเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มีการเคลื่อนจุตูนะจุตูปปาโตนะโหติจุตูก็คือจุติปปาโตก็มาจากอุปาตะคืออุบัติคือเกิดขึ้นคือตายและเกิดจะไม่มีถ้ามาไปไม่มีเนี่ยตายเกิดจะไม่มีแต่ถ้ามีมาไปแสดงว่ามีตายมีเกิดจุตูปปาเนี่ยจุตูปปาเตอสติในวิธานะหุรังนะอุพยมันตเรถ้าตายและเกิดไม่มีอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างอย่างโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ตอนนี้เรามาดูแค่มาไปก่อนดังนั้นถ้ามีมามีไปเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเรานั่งสมาธินะเราจะรู้สึกว่าจิตฉันวิ่งไปนี้จิตฉันวิ่งกลับมานี้เดี๋ยวจิตฉันวิ่งไปนี้อีกไปรู้อารมณ์นี้อีกเดี๋ยวจิตฉันกลับมานี้ฉันก็ดึงจิตฉันกลับมาเดี๋ยวจิตฉันก็วิ่งไปนั่นคือการมาการไปแต่คนสัตว์ทั้งหลายกำลังเข้าใจผิดว่าจิตเนี่ยไปนี้เหมือนมันกระโดดไปนี้กระโดดไปนี้กระโดดกลับมานี้แต่ไม่ใช่ถ้าดูที่พระเจ้าตรัสอย่างนี้เนี่ยขณะที่มีมาไปคือมีตายมีเกิดถ้าไม่มีมาไปจะไม่มีตายไม่มีเกิดนั่นแสดงว่าขณะที่มีมาไปเนี่ยวิญญาณดวงหนึ่งจะดับวิญญาณดวงใหม่จะเกิดสัตว์ผู้มีอวิชชาก็เข้าไปยึดถือวิญญาณดวงใหม่ต่อขั้นตอนนี้เกิดเร็วมากจนเราดูไม่ทันเราไปทันอีกทีคือปุ๊บไปรู้แล้วก็เพลินไปเป็น10 นาทีแล้วเพิ่งรู้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ดึงกลับมานี่คือเหตุผลว่าทำไมพระศาสดาจึงให้เราละความเพลินรู้แล้วใช่ไหมพอจิตไปรู้อารมณ์ปั๊บเนี่ยรู้ตัวเมื่อไหร่ดึงกลับทันทีทำให้จิตที่รับรู้อารมณ์แล้วผูกไปเนี่ยผูกไม่นานเวลาจิตไปรับรู้อารมณ์ปั๊บเนี่ยผู้เจ้าเรียกภพขณะที่รู้ต่อเนี่ยเรียกว่าชาติหรือเรียกว่าจิตผูกติดกับอารมณ์แล้วเวลาเราละความเพลินดึงกลับมาเนี่ยมันจะมีการดับพระองค์จึงเรียกว่าขณะที่เธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธคือความดับอย่างนี้ขณะที่เธอเพลินจะเห็นสมุทัยคือเกิดขณะที่ละความเพลินเธอจะเห็นนิโรธตรงมาตรงเป๊ะเนี่ยจะเห็นว่าพระเจ้าบัญญัติอะไรมาเนี่ยคมมากตรงเป๊ะเลยนะถ้าโยมมาเชื่อมดูอาการของจิตเรานั่งสมาธิไปด้วยแล้วจำพระสูตรได้ด้วยเห็นนะพระเจ้าตรัสตรงมากนะมาไปมีจริงๆขณะมาไปมันจะมีสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิดแต่ตรงนี้เรายังดูไม่ทันนะก็ไม่เป็นไรให้รู้ไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่ตัวเดียวกันมันเป็นตัวใหม่นะสิ่งเนี้ยที่พระเจ้าเรียกว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมคือเกิดดับตลอดเวลาและที่พระองค์บอกกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนมันเกิดดับตลอดเวลานะทีนี้การมาการไปจิตหลุดไปปุ๊บมีภพรู้ต่อเป็นชาติหรือสัญโยคะจิตผูกกับอารมณ์และดับนิโรธจิตดวงใหม่เกิดมาอยู่กับลมหายใจตั้งอยู่สักพักหนึ่งเป็นชาตินะมรณะจิตดับไปรู้เรื่องใหม่มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทีนี้ขั้นตอนของที่พระเจ้าบอกคือถ้ามาไปไม่มีเนี่ยมันจะเป็นที่สุดของทุกข์ที่สุดยังไงจากการที่มันมาไปใน4 ธาตุสมมติว่าตอนนี้อยู่กับลมแล้วเดี๋ยวไปอยู่กับเวทนาสัญญาสังขารโยมไม่ให้มันไปอยู่กับลมตลอดเลยโยมสามารถทำได้จนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิตรูปแตกทำลายเมื่อรูปแตกทำลายวิญญาณก็จะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้เพราะการเกิดขึ้นของวิญญาณนั้นอาศัยการเกิดขึ้นของนามรูปด้วย2 อันประกบกันเหมือนที่พระองค์บอกแสงกับฉากมีแสงเปรียบเหมือนวิญญาณและฉากเปรียบเหมือนนามรูปถ้านามรูปพังแสงก็ไม่มีนะถ้าแสงไม่มีนามรูปก็ไม่มีถ้านามรูปไม่มีวิญญาณก็ไม่มีอาศัยการเกิดขึ้นอย่างนี้นะ
ตอนนี้พอโยมจับอยู่ที่ลมหายใจได้ตลอดตัณหาความอยากในการสร้างภพจะไม่มีจะเหลือภพเนี้ยคือรูปที่อาศัยเกาะเป็นภพสุดท้ายและเมื่อภพคือรูปเนี้ยแตกทำลายวิญญาณก็แตกสลายด้วยแต่ความอยากที่วิญญาณที่ไปเกาะอารมณ์ใหม่ๆโยมก็หมดไปเพราะสามารถเพียรเผากิเลสเพียรเผาภวะตัณหาความอยากได้เพราะโยมสามารถอยู่กันนี้ได้ตลอดขณะอยู่กันเนี่ยเผากิเลสตลอดนะเพราะจิตมันอยากจะไปอยากจะไปอยากจะไปแต่โยมสามารถทำได้ไม่ไปพอรูปแตกทำลายวิญญาณแตกสลายมันจะเจอสภาวะความว่างสุญญตาเจอสภาวะสิ่งหนึ่งซึ่งรู้ขันธ์ทั้งห้านี้อยู่นะเพราะตัวสภาวะสิ่งหนึ่งเนี่ยละเอียดที่สุดรู้ทุกเรื่องรู้ขันธ์ห้าตัวขันธ์ห้าไม่ใช่ชีวิตวิญญาณก็ไม่รู้เรื่องอะไรเป็นธาตุรู้มาแล้วก็ดับรู้มาแล้วก็ดับเหมือนแสงพระเจ้าบอกส่องไปที่ฉากพังไปแล้วมันก็ไปส่องที่อื่นต่อส่องอันนั้นมันไม่ใช่ชีวิตแต่มันไปส่องนั่นโน่นนี่ได้เหมือนกันขันธ์ทั้งห้าไม่ต่างกับดินน้ำไฟลมไม่รู้เรื่องเหมือนท่อนไม้อะไรอันหนึ่งไม่ใช่ชีวิตดังนั้นคนที่รู้ทุกเรื่องคือสิ่งหนึ่งที่เข้ามาหลงยึดขันธ์ห้ามาเพลินพอใจมาอยากในขันธ์ห้าอย่างที่ตรัสไว้กับราธะคนนี้รู้ทุกเรื่องเมื่อโยมเอาวิญญาณเกาะกับลมหายใจหรือกายได้จนกายแตกทำลายวิญญาณหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้วิญญาณที่จะไปเกาะนี่เราก็ละมาทั้งชีวิตเราจะเจอสภาวะที่ไม่เกิดไม่ดับนะที่ห้อมล้อมขันธ์ห้าอยู่เป็นความว่างเนี่ยคือสภาวะที่เป็นของเดิมของเราจริงๆนะที่ไม่เกิดแก่เจ็บตายเป็นอมตะที่พระเจ้าเรียกอมตะธาตุนะอมตะธรรมนะเพราะนั้นนี่คือสภาวะที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้าไปถึงบอกให้พระองค์ถึงบอกว่าเธอต้องวางความพอใจในขันธ์ห้าไงว่ารูปไม่ใช่ของเธอจงละมันเสียเห็นไหมบอกตาไม่ใช่ของเธอนะหูจมูกลิ้นกายจิตก็ไม่ใช่ของเธอจงละมันเสียการละเสียได้นั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนานฟังพระสูตรนี้แรกๆแล้วไม่พอใจเลยนะตาไม่ใช่ของเรามันจะขนาดนั้นเลยเนาะตาไม่ใช่ของเราหูไม่ใช่ของเราโอ้โหมันจะขนาดนั้นเนาะแต่พอมาพิจารณาลึกๆมันใช่นะมันขนาดนั้นจริงๆเพราะพระเจ้าจะชี้เห็นว่ามันเสื่อมสิ่งนี้มันเสื่อมได้เราหยุดมันไม่ได้เลยเราล้างมันไม่ได้ล้างความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้นะโยมไปดูสิพระเจ้าบอกภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นจักษุโสตคานะจิวหากายะมโนไม่ใช่ของเธอจงละมันเสียโอ้โหโหดร้ายนะเนี่ยนะทุบบ้านทิ้งเลยนะเนี่ยมันเราทั้งก้อนเลยเนี่ยทุบทิ้งเลยอ่ะสิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้วจักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอนะเนี่ยเสียดายเนาะมันเสียดายอ่ะมันเลยไม่อยากทิ้งก็เพราะอย่างเงี้ยมันก็ทิ้งยากทีนี้ขณะที่ไม่ทิ้งมันก็ต้องให้จืดลงบ้างไงไม่ใช่พอกพูนไงก็ให้จืดลงทีละนิดทีนิดนะเรียกว่าเพียรเผากิเลสไปทีละหน่อยหรือเรียกว่าอวิชชาความไม่รู้จะค่อยๆจางคลายไปมันดับทีเดียวไม่ได้มันติดมาตลอดการยาวนานก็ค่อยๆแก่ก็เลยอย่างอาหารนี่ก็กินได้แต่ก็บอกกินพอดีนะพอดียังไงเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอย่าใส่จนเต็มก่อนเต็มเหลือไว้นิดหนึ่งแค่นี้ก็ยากนะเนี่ยตัวนี้ยากนะยากนะกำลังกินอร่อยมันเนี่ยบอกหยุดโอ้โหอันนี้จะมาห้ามปากฉันนะพระเพิ่นนี่ศึกกันนะเรื่องห้ามปากเนี่ยบอกไม่เอาละออกดีกว่าเนี่ยไม่ใช่ของเธอหมดเลยแล้วก็สิ่งใดไม่ใช่ของเธอเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรอื่นอีกอายตนะภายนอกหกเบญจขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยวิญญาณทั้งหกไม่ใช่ของเธอวิญญาณจิตมโนไม่ใช่เราหมดเลยโอ้นี่เราดูแล้ว
ถ้าพระเจ้าบอกจริงนี่เราหลงเยอะนะแล้วถ้าเราปล่อยวางหมดมันจะเหลืออะไรวะเนี่ยสมัยก่อนเรานึกกันภาวนากันเราแล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะมันก็งงๆนะมันทิ้งหมดเลยนะเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยนี่คือสิ่งที่เราลั้งมันไม่อยู่นะพระองค์จึงให้สังเกตว่ามันไม่เที่ยงนะเปลี่ยนมันเปลี่ยนซึ่งแม้แต่เทวดาก็ลั้งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ดังนั้นที่พระเจ้าบอกว่าอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์อย่าไปตื่นเต้นเนี่ยมันมีแล้วก็ลั้งความตายไม่ได้ความแก่ไม่ได้มันไม่มีประโยชน์อ่ะเทวดาตายขนาดตายแล้วปาฏิหาริย์ไปไหนอ่ะเอาปาฏิหาริย์มาช่วยหน่อยสิช่วยไม่ได้นะไม่ต้องพูดถึงเดรัจฉานวิชาเลยหมดค่าไปเลยนะสูงกว่าเดรัจฉานวิชาคือปาฏิหาริย์ยังช่วยไม่ได้เลยนะแล้วเทวดาตายแล้วไปไหนอ่ะจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากนะลองไปดูผังภพภูมิสินะเนี่ยลองดูภาพรวมกันนะโยมดูเนี่ยสังสารวัฏเนี่ยนะเทวดาตายแล้วเนี่ยนะเนี่ยโยมดูว่าเทวดาตายแล้วเนี่ยพระเจ้าบอกแล้วได้กลับไปเป็นเทวดาอีกเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บเทียบกับผืนดินในมหาปฐพีเปอร์เซ็นต์น้อยมากเทวดามีกี่ชั้นก็ตามเนี่ยตั้งแต่จาตุมหาราชิกะไล่ไปจนทั้งหมดนะจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยากเพราะการที่สัตว์จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยนานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะแสดงว่าจะมาลงมาเป็นมนุษย์ก็ไม่ได้เพราะอาจจะเพิ่งเป็นมนุษย์ในชาติที่แล้วมาเป็นเทวดาพอตายจากเทวดาจะมาเป็นมนุษย์ไม่หมูรอไปยาวนะพระเจ้าองค์ต่อไปใช่ไหมนั้นพอสมมติโยมตายจากมนุษย์แล้วหลุดไปเป็นเทวดาโชคดีแล้วตายจากเทวดาจะได้กลับมามนุษย์ไหมไม่มีทางเพราะนี่พูดถึงผู้ที่ยังไม่ได้โสดาบันนะโยมก็ต้องรอพระเจ้าองค์หน้าเวียนเกิดเวียนตายอย่างนี้เต่าตาบอดกว่าจะเจอแอ่งไม้ไผ่นะทีนี้กลับไปเป็นเทวดาก็เปอร์เซ็นต์น้อยมากแทบจะไม่มีนั่นแสดงว่า90%กว่าของเทวดาที่ตายแล้วเนี่ยลงต่ำกว่ามนุษย์ทั้งหมดเลยนะตีตั๋วเปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกโอ้โหสบายๆนอนฟูกนอนปราสาทอยู่ดีๆล่วงมาหลุมฐานเพลิงหลุมมูดคูดหรือนอนที่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบที่พระเจ้าอุปมาไว้เปรตวิสัยเหมือนนั่งนอนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีใบเดรัจฉานเหมือนบุรุษตกลงไปในหลุมพูดสัตว์นรกเหมือนบุรุษตกลงไปในหลุมฐานเพลิงนะเทวดาเหมือนนั่งอยู่ในปราสาทความสบายหมดไปแล้วแล้วถ้าหล่นลงมาในนรกเนี่ยโยมนะอยู่ยาวนานเหมือนกันนะความนานขนาดไหนพระเจ้าบอกโอ้นับปีไม่ได้บอกสาวกนับไม่ไหวสาวกก็เลยขยันขยอถามพอจะอุปมาได้ไหมพระเจ้าบอกพอได้นะพระองค์ก็อุปมาเกวียนเนี่ยลองไปดูมุมนี้สินี่อายุนรกภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอัตรา20 ขาลีเมื่อล่วงไปทุก100,000 ปีบุรุษพึงหยิบเมล็ดงาขึ้นจากเกวียนนั้นออก1 เมล็ดนะภิกขุทั้งหลายเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอัตรา20 ขาลีนั้นจะพึงถึงความสิ้นไปหมดไปโดยลำดับนี้ยังเร็วเสียกว่าส่วน1 อัปพุทธนรกยังไม่พึงถึงความสิ้นไปหมดไปได้เลยนะ20 เล่มเกวียน1 เล่มเกวียนเมล็ดงาเต็มหมดทุก100,000 ปีดึงไป1 เมล็ดโอ้โหมันเมื่อไหร่มันจะหมดนั่นเนี่ยนะนี่อายุนรกที่แบบว่าดีสุดแล้วนะแล้วนรกที่แย่กว่านั้นนะทวีขึ้นไปอีก20 เท่านะโยมดูสิว่าอพุทธนรกเนี่ยที่เกวียนบรรทุกถั่วงาเนี่ย1 อพุทธนรกนะแล้วก็บอกว่า20 อพุทธนรกเป็น1 นิรพุทธนรก
20นิรพุทธนรกเป็น1อัปพะนรกอย่างละ20เท่า20เท่า20เท่าไล่ไปจนถึงเนี่ยปทุมนรกเนี่ยโอ้โหนั่งอยู่บนปราสาทแป๊บเดียวล่วงลงมายาวเลยนะเนี่ยแต่ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะกรรมที่ทำมาในสังสารวัฏตลอดกาลมันมากมายจนนับไม่ถ้วนดังนั้นโยมอย่าไปแก้กรรมนั่งแก้100 ปีไม่มีหมดนะวิธีแก้กรรมของพระเจ้าไม่ได้ไปล้มล้างเลิกระบบของกรรมอะไรแต่ก้าวออกจากระบบของกรรมระบบของกรรมคือระบบของขันธ์สี่ที่มีวิญญาณเข้าไปรับรู้นะพระองค์เปรียบกรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชนะเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรมความสดนะยางในพืชเป็นเหตุให้เมล็ดพืชงอกขึ้นมานะนี่ลักษณะของกรรมพระองค์อุปมาไว้อย่างนี้ดังนั้นระบบของกรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารที่ถูกรู้โดยวิญญาณดังนั้นตราบใดที่สัตว์ยังยึดถือวิญญาณแล้วเข้ามายึดถือขันธ์อีก4ขันธ์ว่าเป็นตัวมันของมันนั่นคือมันกำลังอยู่ในระบบของกรรมแล้วมันจะไปพ้นจากกรรมได้ยังไงสัตว์ทั้งหลายจึงเป็นไปตามกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยดังนั้นพระเจ้าตรัสไม่ผิดเลยเพราะมันคือความเป็นเราของทุกคนเลยนะดังนั้นการแก้กรรมจึงไม่ใช่ไปแก้ว่าฉันทำอย่างนี้จะไปแล้วไปทำอย่างโน้นแก้คืนแต่พระเจ้าให้ถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งห้าออกมานะเพื่อไม่ให้มีขันธ์ห้าคือไม่มีกรรมไม่มีระบบของกรรมไม่เข้าไปยึดระบบนี้มีระบบเดียวก็คืออสังขตะออกมาอีกฟากหนึ่งหรือนิพพานนะในนิพพานไม่มีขันธ์ห้าจึงไม่มีกรรมบอกทำไมพระหลานสบายก็ไม่ยึดขันธ์ห้าก็ไม่มีกรรมกรรมอะไรก็เข้ามาในนี้ไม่ได้นะนี่คือเหตุปัจจัยของการสิ้นกรรมอริยอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาอริยะคือประเสริฐอัตถังคือ8คิกมัคคือหนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกรรมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆนะดับอุปทานความยึดมั่นจากขันธ์ทั้งห้าเราก็จะมาเข้าถึงสภาวะเดิมของเราอย่างนี้เข้าใจไหมนี่ดังนั้นการแก้กรรมแบบอื่นๆเนี่ยไม่มีโยมมีไม่ได้เลยนะและถ้าโยมไปดูเนี่ยวิญญาณที่เข้ามารู้ขันธ์ทั้งสี่เนี่ยมันคือกรรมใช่ไหมแล้ววิญญาณมารู้แล้วพระเจ้าบอกผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรมตรงไหมวิญญาณจิตมารับรู้สัมผัสเนี่ยรับสัมผัสนามรูปพวกเนี่ยกรรมเกิดแล้วจะตรงเป๊ะเลยพระเจ้าบอกผัสสะนะเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งกรรมนะหรือเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เหมือนกันเพราะไอ้สี่ขันธ์เนี่ยมันคือกองทุกข์นะผู้ใดกล่าวอย่างเนี้ยชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงหรืออีกพระสูตรหนึ่งพระองค์ก็บอกว่านิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะตรงไหมเนี่ยความสอดรับกันของคำพระศาสดาพระสูตรเหล่านี้กระจายอยู่ในข้อมูลทั้ง30 กว่าเล่มเนี่ยนะแต่จะเชื่อมรับกันหมดเลยผัสสะเกิดกรรมเกิดผัสสะดับกรรมดับพระองค์เรียกนะความดับของผัสสะนะกรรมนิโรธความดับของกรรมก็คือความดับแห่งผัสสะนะนิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือการเกิดของผัสสะนะเนี่ยกรรมนิโรธเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะวิญญาณขันธ์ที่เข้าไปรู้รูปนามพอวิญญาณมันดับเพราะธรรมชาติมันจะเกิดดับตลอดเวลาพอมันดับผัสสะดับกรรมก็ดับนั่นแสดงว่ากรรมก็เกิดดับตลอดเวลาเห็นนะกรรมก็ไม่เที่ยงกรรมก็เป็นอนัตตากรรมก็คือตัวรูปนามก็เป็นอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นนะนั้นให้เข้าใจกรรมโดยความหมายโดยนัยยะอย่างนี้
ดังนั้นลักษณะเจ้าเวรนายกรรมที่เราบอกโอ้โหมันยิ่งใหญ่เลยมันจะชี้คนนั้นไปตายคนนี้จงเจ็บคนนี้จงป่วยมีไหมไม่มีมันเป็นธาตุตามธรรมชาติทั้งสิ้นที่สัตว์ผู้มีอวิชชาเนี่ยเข้าไปหลงยึดมันนะดังนั้นมันจะเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะจึงไม่มีใครเป็นคนกำหนดเป็นคนบันดาลว่าใครจงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ธรรมชาตินี้เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเองซึ่งไม่มีตัวใครของใครอยู่ในนั้นธรรมชาตินี้จึงถูกเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นผัสสะเกิดเวทนาจะเกิดเวทนาเกิดตัณหาจะเกิดตัณหาเกิดอุปทานจะเกิดไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆเวทนาก็ไม่มีของใครตัณหาก็ไม่มีของใครผัสสะก็ไม่มีของใครลูกตาอายจนะก็ไม่มีของใครไม่ใช่ของเธอเห็นนะพระเจ้าจะปฏิเสธหมดมุมมองแบบเนี้ยใครมองทะลุแบบนี้เนี่ยโสดาบันบุคคลนะเรียกว่าญาณวัตถุ44หรือญาณวัตถุ77มีในนี้ที่จะแจกให้วันนี้นะโสดาบันบุคคลมีขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ตรงนี้ค่ะที่บอกว่าพอดับผัสสะปุ๊บเวทนาก็ดับด้วยนี้ผัสสะนี่เกิดจากอายตนะภายในภายนอกแล้วก็มีวิญญาณเพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งวิญญาณใช่ไหมคะเราถึงจะดับผัสสะได้ถูกต้องทิ้งหมดเลยทิ้งนามรูปก็ได้วิญญาณก็จะดับทิ้งวิญญาณนามรูปก็จะดับเพราะมันอาศัยกันเกิดขึ้นคือในทางภาคปฏิบัติอะค่ะสมมุติมีคนต้องเห็นโทษคือเห็นไม่เที่ยงเห็นเกิดเห็นดับแล้วถึงจะเป็นเหตุปัจจัยของการถอนอุปทานการทิ้งได้ต้องถอยไปทีละขั้นมันเร็วเป็นเสี้ยววินาทีค่ะนี่ตอนนี้เนี่ยโยมใช้วิธีแบบว่าพอเสียงเข้ามาปุ๊บเกิดผัสสะรู้แล้วเวทนามันเกิดแล้วอะค่ะว่าไม่ชอบปุ๊บก็ทิ้งเวทนาแต่ว่าวิญญาณมันไปแล้วเพราะว่ารู้แล้วไม่เป็นไรค่อยๆทิ้งทีละตัวสิจะรวบหมดโอ้โหขยันเกินอีกอะจะทิ้งมัน5 ตัวกำลังไม่พอเวลาเราทำเราจะเริ่มประเมินแล้วโอ้โหค่าศึกเรามันระดับเฮฟวี่เวทเลยมันรุ่นใหญ่กว่าเรามากใช่ไหมเราเริ่มรู้เลยว่าเฮ้ยไม่พอกำลังไม่พอต้องเล่นทีละนิดแบบผู้เจ้าบอกละนันทีไงค่อยๆละไปเพื่อให้เร็วดุดกระพริบตาให้ได้นี่เอาแค่นี้พอก่อนชีวิตเราเอาแค่นี้พออย่าเพิ่งไปไกลกว่านั้นนะเพราะพระเจ้าใช้ตัวนี้เป็นตัววัดความก้าวหน้าไงไม่ได้เอาอย่างอื่นเลยเนี่ยก้าวหน้าแล้ววางอารมณ์ได้เร็วขึ้นมันจะเข้ามาสู่จุดรอยต่อไงระหว่างที่อารมณ์นี้กับอันเนี้ยวิญญาณดับวิญญาณเกิดมันจะเริ่มมาเข้าเจอรอยต่อตรงนี้รอยต่อระหว่างวิญญาณต่อวิญญาณนะอย่างเนี้ยนั้นขณะอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนี่ก็ยังเปื้อนมูดคูดนั่นเนี่ยนะการเพลินกับสิ่งที่เป็นที่พอใจน่ารักใคร่น่ายินดีราคานุสัยอนุสัยคือความพอใจก็จะนอนตามบุคคลนั้นเนี่ยลักษณะของอนุสัยคือความเคยชินเพราะเราไม่ยอมวางสุขมาแล้วปุ๊บเราไม่ยอมวางมันก็จะคุ้นเคยชินพอเวลาพยาบาทเราก็ไม่วางอีกเราก็ติดพยาบาทเครียดแค้นคิดนานๆผูกโกรธนานๆนะก็ชินอีกเพลินดังนั้นความเพลินเนี่ยใช้ได้ทั้งกุศลอกุศลผูกติดกับอกุศลก็เรียกเพลินเหมือนกันก็จะเกิดอนุสัยปฏิฆานุสัยก็จะนอนตามคุ้นเคยและ2 อันนี้ได้มาเจออทุกขมสุขหรืออุเบกขาก็อยู่นิ่งๆเพลินอีกถ้าพอใจในรสอร่อยของอุเบกขาหรืออทุกขมสุขก็ชื่อว่าเพลินดังนั้นขณะที่อยู่กับอุเบกขาจะต้องเห็นว่าอุเบกขาก็เป็นของไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นและมีการดับไปเป็นธรรมดานี่ถึงเรียกว่าเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะนะในอุเบกขานั้นเนี่ยนะก็เรียกว่าไม่ติดอุเบกขาแต่อาศัยอุเบกขาเป็นเครื่องอยู่เพราะมันก็มีแค่3 อันเนี่ยถ้าไม่ซ้ายไม่ขวาก็ต้องมาอยู่ตรงกลางซ้ายขวาผู้เจ้าให้ทิ้งราคานุสัยปฏิฆานุสัยต้องมาอยู่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ไม่ใช่นิพพานก็จริงแต่ต้องอาศัยเป็นเครื่องอยู่เพื่อที่จะละตรงนี้อีกทีหนึ่งซึ่งการละตรงนี้พระองค์เรียกว่าเป็นการละอวิชชานุสัยถ้าละอุเบกขาได้ก็คือละอวิชชานุสัยได้ดับเวทนาอย่างเดียวเนี่ยให้สนิททั้ง3 เวทนาก็หลุดพ้นได้เหมือนกันเพราะจะรู้ว่าผู้ที่มารู้เวทนานี้คือวิญญาณจะรู้จักหมดจะรู้จักกันทั้ง5เหมือนกันขอโอกาสนะครับ
จะขอพระอาจารย์ช่วยขยายความบุคคลถ้าหากว่ามีจิตจับอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกถ้าหากว่าขันธ์ห้าแตกดับตอนนั้นเนี่ยจะเข้าสู่นิพพานนะครับจะขอพระอาจารย์ได้กรุณาขยายความจุดนี้แล้วว่าจะทำยังไงถึงจะได้อย่างนี้นะครับเนี่ยพระเจ้าตรัสอย่างนี้ตรัสไว้หลายพระสูตรเลยแล้วพระเจ้าอธิบายเนี่ยอย่างละเอียดนะอีกทีหนึ่งให้ดูพระสูตรสั้นๆอันหนึ่งพระองค์บอกว่ากายคตาสติอัญชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้าเธอไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายเธอจะไม่ลืมอมตะเห็นนะหรือชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะใครเอาจิตมาอยู่กับกายนะกำลังได้อมตะกายคตาสติอัญชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นเบื่อแล้วหรือกายคตาสติอัญชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นชอบใจแล้วจะตัดแง่มุมเรื่องนี้เรื่องการเอาจิตตั้งอยู่กับกายเนี่ยหลายแง่มุมมากสั้นๆแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนั้นเราจำอันเดียวว่ากายคตาสติถ้าเราไม่หลงลืมเนี่ยอมตะได้แน่นอนนะแต่นี้ได้ยังไงพระองค์บอกว่าขณะที่เราสำรวมอินทรีย์เนี่ยคือการเอาจิตอยู่กับกายเนี่ยแท้ที่จริงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ยึดกายแต่เขาอาศัยกายเป็นเพียงเครื่องระลึกถึงเพื่อให้เห็นอะไรเห็นการเกิดดับของจิตเพราะถ้าไม่เอาจิตมาอยู่กับขันธ์ใดขันธ์หนึ่งแล้วเนี่ยความเป็นเราจะเกิดดับไปพร้อมกับจิตไปเรื่อยๆจะไม่เห็นจิตเกิดดับสัตว์ทั้งหลายผู้มิได้สดับในธรรมจึงไม่มีโอกาสรู้เลยว่าจิตเกิดดับตลอดกาลนานขนาดภิกขุชื่อสาติเกวัตบุตรจึงคิดว่าจิตเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดไปเกิดในภพนั้นภพนี้พระเจ้าตำหนิว่าเธอเป็นโมฆะบุรุษจิตนี้เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะรู้จิตเรารู้อะไรขึ้นมาเนี่ยคือเกิดแล้วรู้ดับไปจิตหายไปแล้วเราจะรู้แค่ว่ามันเปลี่ยนไม่ทันรอยต่อตรงนี้เกิดดับและขณะที่โยมเอาจิตตั้งอยู่กับกายเนี่ยพระเจ้าบอกอะไรอีกเธอกำลังเพียรเผากิเลสอะไรนะที่เผาภาวะตัณหาความอยากในการที่จะเข้าไปสู่ภพจะไม่มีถ้าโยมเอาจิตอยู่กับกายได้จริงๆภาวะตัณหาถูกเผาจิตจะวนอยู่ในสี่ธาตุพระเจ้าบอกแต่โยมทำให้มันมาเกาะอยู่ธาตุเดียวนั่นโยมกำลังเผากิเลสอย่างขนาดใหญ่เพราะมันอยากจะไปคิดเรื่องอดีตปรุงเรื่องอนาคตอยากจะไปรู้สุขทุกข์อุเบกขามันจะหมายอยากไปมากเลยไม่ไปอยู่นี่ทำให้การมาการไปไม่มีเห็นไหมและโยมก็ต้องรู้อีกว่าขณะที่มันจะมาจะไปในแต่ละขันเนี่ยมันจะมีดับมีเกิดมีดับมีเกิดไม่ใช่ตัวนี้วิ่งไปนี้วิ่งไปนี้วิ่งไปนี้เราต้องรู้นัยยะตรงนี้ที่พระองค์อธิบายไว้นะทีนี้มาดูว่าหลุดยังไงเมื่อโยมเกาะอยู่กับกายเฉยๆวิญญาณเกาะกับรูปนะโยมต้องรู้อีกว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นธรรมชาติที่เกิดปรากฏอาศัยพื้นที่นะแต่มีสภาวะความว่างถ้าความว่างไม่มีห้าธรรมชาตินี้มีขึ้นมาไม่ได้เหมือนกับเราจะบรรจุอะไรลงไปในแก้วนะมันต้องว่างก่อนถ้าแก้วมันเต็มเนี่ยเราจะใส่อะไรลงไปไม่ได้ความว่างต้องมีก่อนนะโยมต้องจินตนาการเรื่องของความว่างให้ดีว่ามันไม่ใช่ขันธ์ห้าแม้นามธรรมจะละเอียดแล้วก็ตามมันก็ยังหยาบยังมีความว่างรองรับมันอีกดังนั้นเมื่อวิญญาณเกาะอยู่กับรูปวิญญาณเกาะกับรูปความอยากในการสร้างภพอีก3ตัวจะหมดไปเมื่อกายแตกทำลายปังวิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ซึ่งโยมต้องมีความรู้ในเรื่องปฏิจจสุบาทที่ว่าวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณสายปฏิจจสุบาทตรงนี้ที่พระเจ้าตรัสบอกสุดแค่วิญญาณกับนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณวิญญาณมีเพราะนามรูปยันกันอย่างนี้และพระเจ้ามีการขยายความอธิบายนะว่าทำไมการเกิดขึ้นมันอาศัยกันโดยปริยายใดบ้างเช่นโดยปริยายของสัตว์ที่เกิดในครรภ์วิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์บอกกับอานนท์นี่อธิบายโดยปริยายตรงนี้นะหรืออธิบายโดยปริยายของแสงกับฉากนะว่าเรือนยอดหลังหนึ่ง
มีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกถ้าแสงส่องมาทางหน้าต่างทิศตะวันออกแล้วแสงจะปรากฏหน้าที่ไหนสาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนพระเจ้าบอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกแสงปรากฏที่ดินพระเจ้าบอกถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏพระองค์บอกฉันใดก็ฉันนั้นวิญญาณคือแสงมีเพราะนามรูปคือมีเพราะฉากแสงมีเพราะฉากฉากมีเพราะแสงอาศัยการเกิดขึ้นพร้อมกันอย่างนี้นะถ้าโยมเข้าใจตรงเนี้ยปฏิจจสุบาทตรงเนี้ยนะหรือที่พระองค์สรุปมาเป็นปฏิจจสุบาทว่านามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปอิงอาศัยกันหรือภาษาลิบุตรเปรียบเหมือนไม้สองกำพิงกันดึงไม้กำนี้จะล้มดึงไม้กำนี้จะล้มนะเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยโยมกลับมาที่วิญญาณเกาะกับรูปเมื่อรูปแตกทำลายวิญญาณก็จะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้วิญญาณดวงใหม่ที่จะเกิดในขันธ์ทั้ง3ตัวโยมก็ทิ้งมาตลอดชีวิตหมดตัณหาตรงนี้แล้วเพราะว่าตัณหาตรงนี้ไม่มีสภาวะเดิมของสัตว์นั้นก็คือความว่างตรงนี้จะปรากฏขึ้นนะพระเจ้าจึงตรัสว่านะเมื่อราคะคือความพอใจในรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่ละได้แล้วอารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลงนะที่ตั้งอาศัยของวิญญาณไม่มีนะเมื่อวิญญาณเนี่ยไม่มีที่ตั้งอาศัยก็จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปและนามขึ้นมาได้เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นอะไรตั้งมั่นเพราะขันธ์ห้ามันไม่ใช่ของตั้งมั่นมันเป็นของแตกสลายแปรเปลี่ยนความตั้งมั่นคือสภาวะความว่างที่อยู่รอบขันธ์ห้านี้นะสัตว์จะเข้าถึงสภาวะเดิมของตัวเองคือความตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเพราะสภาวะตรงนี้เป็นความนิ่งเป็นความคงที่ไม่มีการมาการไปจึงเรียกว่าไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียวเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วคือการเกิดเนี่ยสิ้นแล้วจิตที่จะไปสร้างการเกิดหรือการเข้าไปเกาะวิญญาณเนี่ยสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกดังนี้พระสูตรลักษณะนี้ตัดไว้หลายนัยยะหลายแง่มุมยังมีอันอื่นอีกนะอันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นอันหนึ่งว่าเมื่อจิตตั้งอยู่ที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายนะเมื่อกายแตกทำลายพวกเนี่ยจะหลุดพ้นทันทีถ้าโยมทำให้จิตมันเกาะตรงนี้ได้จริงๆอย่างนี้ก็จะนมัสการพระคุณเจ้าครับกระผมอยากเรียนถามว่าความเร็วระดับที่จะต้องเป็นอินทรีย์ภาวนาครับก็คือที่จะรู้วิมุตติได้เนี่ยต้องเหนือกว่าความเร็วภาวนาชั้นเลิศใช่ไหมครับใช่ต้องเร็วกว่ากระพริบตาครับแล้วทีนี้ถ้าเร็วกว่ากระพริบตาเนี่ยนั่นหมายความว่าอันนี้ไม่ทราบครับผมเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับนั่นหมายความว่าจิตจะไม่เคลื่อนแล้วจะไม่ถูกนับเนื่องด้วยเวลาเพราะว่าไม่มีการเกิดดับแล้วคือณจุดนั้นนั่นคือนั่นหมายความว่าเป็นผู้สังเกตการแล้วเห็นการจางคลายขานะครับที่จิตมารู้ในลบเป็นทุกขมสุขพอค่อยๆดับไปแล้วไปเกิดจิตดวงใหม่ที่จะไปฟุ้งในขันธ์อีก3ขันธ์ที่เหลือในฝ่ายของนามเราจะต้องทิ้งก่อนที่จะไปจับถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่สามารถนับความเร็วได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความเร็วแค่กระพริบตายังไม่สามารถยังถือว่าช้าเพราะอะไรเพราะพระองค์บอกว่าทิ้งอารมณ์เนี่ยอารมณ์ก็คือภพจิตรับรู้ภพเนี่ยก็คือดับเกิดแล้วนะเกิดปุ๊บแล้วก็กระพริบตาเดียววางถูกต้องไหมนั่นคือกระบวนการนี้ผ่านไปแล้วนะกระบวนการดับเกิดสัตว์ตานังเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่แล้วนะจนไปตั้งอาศัยในภพนะแล้ววิบเดียวกระพริบตาเดียวดับมาได้ถูกต้องไหมแล้วกลับมาอยู่กับลมเนี่ยนั่นก็คือภพเกิดแล้วนะภพเกิดแล้วแต่เกิดกระพริบตาเดียวเนี่ยก็ยังไม่ทันกระบวนการที่วิญญาณดับวิญญาณเกิดใช่ไหมนั่นคือเราจะต้องเร็วกว่านั้นจนกระทั่งมาเจอรอยต่อนะรอยต่อตรงเนี้ยซึ่งจะมีอีกพระสูตรที่พระเจ้าบอกรอยต่อตรงเนี้ยระหว่างเนี้ยที่วิญญาณดับวิญญาณเกิดเนี่ยช่องว่างในที่คับแคบ
ระหว่างวิญญาณต่อวิญญาณเนี่ยโอ้โหละเอียดมากเลยนิดเดียวนะถ้าพูดถึงถ้าเกิดว่าแค่ฌานหนึ่งครับจะหน่วงความนานที่จะไม่เกิดที่จะสามารถเห็นรอยต่อเนี่ยฌานหนึ่งยังทำได้ใช่ไหมครับทำได้ผู้เจ้ายืนยันว่าทำได้แล้วตัวผมขนาดที่สนทนาสอบถามอาจารย์เนี่ยครับก็เป็นการเกิดดับในฝ่ายของนามที่ไปรู้สัญญาสังขารใช่ไหมครับเกิดดับสลับกันใช่ไหมครับก็ที่ยังเข้าใจว่าเป็นตัวผมอยู่ก็คือไม่ใช่ทีนี้จะคิดว่าความไม่ใช่นั้นแล้วจะทิ้งไปก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะยังมีความอยากที่จะทิ้งอยู่ใช่ไหมก็คือผู้เจ้าให้ทิ้งก่อนเวลาทิ้งเนี่ยพระองค์ให้ทิ้งภาวะตัณหาเนี่ยก็หลุดพ้นพอละไม่ต้องไปคำนึงว่าอันนี้เป็นความอยากจะทิ้งแล้วไม่ต้องมีความอยากไม่ต้องคือเพียงแต่อยากจะทิ้งขันธ์3ขันธ์ที่เหลือที่ไม่ใช่รูปแล้วก็เอามาเกาะรูปไว้ส่วนความอยากที่เกาะกับรูปเนี่ยทิ้งสุดท้ายอาศัยรูปเนี่ยทำไมต้องมาเกาะที่รูปเพราะว่าไม่งั้นรูปมันจะแตกทำลายหรือรูปมันจะตายซึ่งพระองค์บอกว่าถ้าวิญญาณมันไม่มาเกาะที่รูปเนี่ยเปรียบเหมือนบุรุษเนี่ยเอามีดดาบฟันคอเธอขาดตายแล้วและจริงๆมันก็ตายจริงๆเพราะว่าความเป็นเรามันอยู่ที่วิญญาณเมื่อวิญญาณหลุดไปความคิดแล้วถ้าไม่กลับมาเลยนะรูปนี้จะตั้งอาศัยอยู่ไม่ได้รูปนี้จะตายนะโดยพระองค์เนี่ยอธิบายตรงเนี้ยด้วยการที่สัตว์เนี่ยวิญญาณก้าวลงสู่ขันธ์บอกอานนท์จำไว้นะวิญญาณกับนามรูปอาศัยกันด้วยอุปมาอย่างนี้และถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ขันธ์แล้วแตกสลายเนี่ยนามรูปจะปรุงตัวต่อไม่ได้นามรูปจะแตกทำลายและการเป็นชีวิตเนี่ยผู้เจ้านับตั้งแต่ตรงนี้แล้วที่บอกยกเรื่องการบวชให้ดูว่าเวลาบุคคลบวชเนี่ยอายุ20 ปีเนี่ยผู้เจ้าให้นับในครรภ์อีก9 เดือนเห็นนะเพราะฉะนั้นระบบชีวิตเนี่ยเข้ามาตรงนี้แล้วซึ่งตรงนี้จะมีอีก3แก๊กที่ผู้เจ้าบอกแก๊กหนึ่งคือวิญญาณเนี่ยก้าวลงหรือไม่ก้าวถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงผู้เจ้าบอกว่าอานนท์นามรูปในครรภ์เนี่ยจะแตกสลายเพราะไม่มีวิญญาณมาครองนะอย่างที่2วิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์นะแต่สักพักหนึ่งแตกสลายนามรูปก็จะปรุงตัวต่อไม่ได้เด็กในครรภ์จะตายเหมือนกันอันดับที่3วิญญาณก้าวลงมาแล้วอยู่นานจนนามรูปปรุงตัวเป็นเด็กชายหรือเด็กหญิงแล้วเกิดแตกสลายลงไปนามรูปก็จะตายอีกเหมือนกันนะแต่ถ้าผ่าน3กระบวนการขั้นตอนนี้มาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ต่อมาจนกระทั่งออกจากครรภ์แล้วก็เจริญมาจนแก่เจ็บตายอย่างนี้คำถามสุดท้ายนะครับคือกระบวนการขั้นตอนที่จะสลัดคืนนะครับผมพยายามทำแล้วมันจะกลับมาอยู่อุเบกขาตลอดเลยคือมันต่างจากอุเบกขายังไงครับมันเป็นช่วงรอยต่อที่มันจะไม่ทันเพราะการจะสลัดคืนนั้นคือต้องสลัดคืนซึ่งความพอใจในวิญญาณซึ่งความพอใจในวิญญาณถามว่าจะละความพอใจได้ยังไงก็ต้องกลับไปที่อริยสัจสี่ต้องเห็นอริยสัจสี่คือการเกิดการดับของวิญญาณนั่นก็คือโยมต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจนิ่งๆกลับมาเหมือนคนเริ่มทำใหม่เลยแล้วให้เห็นว่ามันหลุดออกไปแต่โยมจะดูว่าวิญญาณหลุดวิญญาณดับวิญญาณเกิดพอกลับมาก็คือวิญญาณเกิดหลุดไปคือวิญญาณดับนั่นคือโยมจะเห็นวิญญาณเกิดวิญญาณดับวิญญาณเกิดวิญญาณดับดูตลอดเวลานั่นแหละเราจะเข้าใจวิญญาณเป็นอนัตตาและเมื่อเข้าใจวิญญาณเป็นอนัตตาคือตัวตนมันมีชั่วคราวขึ้นมาแล้วก็หายไปปัญญาที่ถอนอุปทานจะเกิดขึ้นคือเนตังมะมะจะรู้ว่าวิญญาณไม่ใช่เราวิญญาณไม่ใช่ของเราเนโสมัสมิและนะเมโสตาคือวิญญาณไม่ใช่ตัวตนของเรานะเพราะผู้ที่เห็นวิญญาณเกิดดับไม่ได้ดับไปกับวิญญาณนะพระเจ้าจึงอุปมาอย่างนี้ว่าเธอเห็นคนทำการวัดเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นเอาไฟเผาไหมบอกไม่รู้สึกเพราะอะไรนะสาวกก็บอกว่าก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราพระเจ้าบอกหลักเดียวกันนะคือถ้าใครเห็นสิ่งใดตั้งแต่เกิดจนทั้งแตกสลายแสดงว่าผู้ที่สังเกตเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่สังเกตผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตจะเป็นคนละตัวกันดังนั้นถ้าเราจับตัวเนี้ยไปใช้ในสุขในสัญญาในสังขารทุกเรื่อง
เราจะเข้าใจทุกตัวสุขเกิดขึ้นมาปุ๊บไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันสุขมีการเกิดและดับขณะสุขดับเราไม่ได้ตายไปตามสุขด้วยเรายังอยู่แสดงว่าสุขกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกันนี่เทคนิคตรงนี้พระเจ้าอธิบายนะทีนี้พอโยมวางสุขได้วางรูปได้เพราะเห็นรูปกายแตกดับวางสัญญาได้เพราะเห็นมันเกิดดับแล้วเราก็ไม่ได้ดับไปตามมันวางสังขารได้โยมก็ยังนึกว่าวิญญาณเป็นเราแล้วทีนี้จะดูยังไงว่าวิญญาณไม่ใช่เราก็ต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจเหมือนเดิมเพื่อให้เห็นวิญญาณเกิดดับแต่โยมเข้าใจหมดแล้วไอ้4ขันธ์นะเกิดดับแน่นอนแต่การที่โยมจะรู้วิญญาณเกิดดับโยมก็ต้องเอาวิญญาณมาเกาะกับขันธ์ใดขันธ์หนึ่งอยู่ดีเพื่อให้เห็นตัววิญญาณว่ามันหลุดจากขันธ์นี้ไปดังนั้นจุดที่เห็นง่ายที่สุดคือการมาเกาะกับรูปขันธ์เพราะถ้าโยมเกาะกับอุเบกขาเวลาอุเบกขาดับหรือวิญญาณดับตัวไหนดับไปโยมจะมองยากแต่ถ้าโยมมาเกาะอยู่กับกายเวลาวิญญาณดับไปรู้เรื่องอื่นกายยังไม่ตายยังอยู่แสดงว่าวิญญาณดับไปนั่นหมายความว่าเวลาผมอยู่อุเบกขาแล้วผมต้องถอยออกมาดูอุเบกขาด้วยใช่ไหมครับถูกต้องก็คือแล้วพออุเบกขาดับไปผมจะรู้ว่าเป็นคือนั่นไม่ใช่เราใช่ไหมครับคือมันจะถอยมาดูอุเบกขาเนี่ยมันก็ยังยากคือโยมต้องอยู่กับอุเบกขาและขณะที่อุเบกขาดับเนี่ยคือต้องรู้ตัวและต้องเอากลับมาอุเบกขาเพราะมันจะถอยไม่ได้แล้วมันจนตอกแล้วเท่ากับว่าโยมกับวิญญาณที่เป็นอุเบกขาเนี่ยมันคือตัวเดียวกันอยู่วิญญาณกับเราตอนนี้เป็นตัวเดียวกันก็อุเบกขาอยู่ดังนั้นเรากำลังจะต้องการเห็นอริยสัจของวิญญาณอุเบกขาเราไม่ดูแล้วเพราะเรารู้แล้วอุเบกขาไม่เที่ยงเกิดดับอารมณ์ต่างๆที่วิญญาณหลุดไปเราก็รู้แล้วมันไม่เที่ยงตอนนี้เรากำลังจะมาดูวิญญาณดังนั้นสิ่งสองสิ่งเนี่ยเกาะกันอยู่เนี่ยเหมือนน้ำในแก้วเนี่ยโยมจะดูแก้วก็ได้จะดูน้ำก็ได้ของมันติดกันวิญญาณก็อุเบกขาอยู่แรกๆเราก็จะดูอุเบกขาหลังๆเราจะดูวิญญาณที่รู้อุเบกขานะเพราะนั้นวิญญาณที่รู้อุเบกขาดับเมื่อไรเนี่ยต้องรู้ตัวทันทีรู้ตัวให้ไวตัวเนี้ยตัวยากนิดหนึ่งนั่นคือเราจะต้องรู้หรือมีสติเร็วทันการดับของวิญญาณทันการดับของวิญญาณคือโยมรู้ขณะมันจะขยับปุ๊บเนี่ยจะขยับปุ๊บโยมต้องรู้แล้วว่ามันกำลังขยับนั้นจุดนี้พระเจ้าอธิบายไว้ในโพชฌงค์ 7องค์ตรัสรู้ธรรมอุเบกขาสัมโพชฌงค์จะหลุดอย่างนี้พระองค์อธิบายว่าอาศัยวิเวกคือจิตตั้งมั่นอยู่อุเบกขาอาศัยวิราคะคือการที่จิตจางคลายอาศัยนิโรธการที่จิตหรือวิญญาณดับแล้วน้อมไปเพื่อโวสักกะดังนั้นโยมต้องเร็วมีสติตั้งมั่นจนกระทั่งเห็นเนี่ยวิญญาณที่เกาะอุเบกขาจางคลายและดับไปและก่อนที่วิญญาณดวงใหม่จะเกิดขึ้นและเข้าไปยึดหนึ่งโยมต้องมีความเบื่อวิญญาณมากพอมีปัญญามากพอตรงนี้มีจิตตั้งมั่นพอแล้วจึงจะปล่อยวิญญาณคือวางความพอใจในวิญญาณธาตุได้ความเป็นสัตว์จะหมดไปสิ่งหนึ่งจะไม่เข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่เนี่ยคือการหลุดพ้นนะพระเจ้าบอกวิชาวิมุตติจะปรากฏขึ้นด้วยอาการอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยถ้าเราไปอ่านในพระสูตรปุ๊บเนี่ยพระเจ้าอธิบายโอ้เป็นขั้นตอนละเอียดมากเลยจนทั้งหลุดเลยวิชาวิมุตติปรากฏอย่างนี้โยมจะไม่เจอการอธิบายนี้ในสาวกผู้ใดเลยนะเพราะนั้นโยมจะไปอ่านประวัติสาวกคำอธิบายสาวกกี่คนก็ตามจะไม่เจอแบบนี้ไม่เจอนะพิสูจน์ได้เลยขอบพระคุณครับพระอาจารย์ครับผู้ปฏิบัติเพื่อความดับเย็นแปลว่าอะไรคะนี่แหละเพื่อความดับเย็นก็คือความที่หมดอาลัยเนี่ยที่พระเจ้าบอกเนี่ยหมดอาลัยยินดีไม่มีอาลัยไม่มียินดีแล้วซึ่งจะเชื่อมกับที่โยมถามเนี่ยว่าขณะที่วิญญาณดวงนี้ดับเนี่ยก่อนวิญญาณดวงใหม่เกิดเมื่อสติโยมเนี่ยจี้มาทันเนี่ยละความเพลินดูดกระพริบตาแล้วจี้มาทันตรงเนี้ยโยมต้องหมดอาลัยในวิญญาณด้วยไม่อยากได้วิญญาณดวงใหม่ตัวเนี้ยมันถึงจะวางวิญญาณได้ไงนะวิชาวิมุตติจึงปรากฏขึ้นนะแต่ทีนี้เรายังพอใจสัตว์ยังพอใจวิญญาณดวงใหม่นั้นเวลาอารมณ์คืออุเบกขาเนี่ยมันดับ
นั่นคือวิญญาณดับจากอุเบกขาวิญญาณดวงใหม่เนี่ยเกิดเต็มอยู่ทั่วซึ่งจะไปเกาะอารมณ์ใหม่สัตว์ผู้มีวิชาเนี่ยซึ่งเคยยึดถือวิญญาณดวงนี้วิญญาณหายไปแล้วมันไม่มีอะไรคว้ามันก็คว้าวิญญาณดวงใหม่ต่อคว้าวิญญาณดวงใหม่เพราะอะไรเพราะมันเพลินและพอใจมันยังมีความพอใจมันยังไม่หมดอะไรยังไม่นิพพิทายังไม่เบื่อพอเมื่อยังไม่เบื่อพอก็จะมีความเพลินพอใจอยากในวิญญาณก็จะเข้ายึดวิญญาณดวงใหม่ต่อวิญญาณก็เข้าไปตั้งอาศัยในรูปนามต่อความเป็นสัตว์ก็จะมีอยู่ต่อไปใช่ไหมเนี่ยก็จะหลุดพ้นไม่ได้เหมือนเราเนี่ยวิ่งเลยวิมุตติตลอดเลยวิมุตติตลอดทั้งที่เนี่ยเราเนี่ยผ่านวิมุตติตลอดเวลาเลยวิญญาณดวงนี้ดับเนี่ยวิมุตติเกิดแล้วแต่เสี้ยวหนึ่งในล้านวินาทีเนี่ยปั๊บพอใจเกาะวิญญาณดวงใหม่ต่อก็ไปไม่ได้เข้าวิมุตติไม่ได้มันเร็วมากก็ลักษณะเดียวกันอันนี้ต้องหมดอาลัยยินดีนะฮะพระเจ้าบอกเลยเพราะอะไรเพราะเห็นการเกิดดับเรื่อยๆการเห็นเกิดดับเป็นการเข้าไปสร้างเหตุแห่งการเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายความหมดอาลัยนะเนี่ยดับเย็นอย่างนี้แล้วนิพพานกับปรินิพพานต่างกันตรงไหนคะ ปรินิพพานเนี่ยปรินิพพานพระเจ้าเนี่ยใช้กับอะไรปรินิพพานเวลาเราเรียนในกระทรวงศึกษาเนี่ยเขาจะบอกเราให้ไปใช้กับพระเจ้าตอนตายอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพระเจ้าปรินิพพานแต่จริงๆพอไปดูในพุทธวจนะพระองค์ก็บอกสารีบุตรปรินิพพานพระเจ้าใช้กับสาวกด้วยดังนั้นศัพท์ที่ถูกต้องดูว่าพระเจ้าใช้อย่างไงนะนี่คือหลักการว่าต้องดูตถาคตใช้อย่างไรนั่นคือการใช้ศัพท์ที่ถูกต้องพระเจ้าใช้การปรินิพพานกับสาวกด้วยกับตัวท่านเองด้วยว่าพระองค์ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานนะอย่างนี้และพระองค์ยังใช้คำว่านิพพานกับการบรรลุธรรมขั้นสุดท้ายที่บอกว่าเพราะจิตหลุดพ้นแล้วจิตจึงดำรงอยู่เพราะเป็นจิตที่ดำรงอยู่จิตจึงยินดีร่าเริงด้วยดีเพราะเป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดีจิตจึงไม่หวาดสะดุ้งเมื่อไม่หวาดสะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียวปรินิพพานเฉพาะตนเห็นไหมแล้วก็บอกว่าเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วภิกขุนั้นเนี่ยประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์เรียกปรินิพพานเห็นนะนี่เป็นการใช้คำว่าปรินิพพานของพระเจ้าอีกอันหนึ่ง3ตัวแล้วนะใช้กับพระเจ้าใช้กับสาวกใช้กับตอนบรรลุธรรมขั้นสุดท้ายนี่คือการใช้ปรินิพพานของพระเจ้านะเรายังไม่เคยเจอที่พระองค์ตรัสบอกเครื่องวัดความเป็นเอกพีชีโกลังโกละหรือสัตตคตุปรมังแต่นี่คือเราวิเคราะห์เองตาม50 กว่านัยยะที่พระองค์ตรัสไว้ว่าอันไหนควรเป็นอันไหนจากการที่สัตตคตุปรมังเนี่ยกลับมาสู่เทเวจามนุษเสจอีก7 คราวโกลังโกละกลับมาสู่สกุล 2-3 คราวเอกพีชีพบมนุษย์คราวเดียวเอกพีชีสั้นที่สุดในความเข้ม3 ระดับเนี่ยพอโยมไปดูใน50 กว่านัยยะไม่เท่ากันนะอย่างเช่นนัยยะที่จางๆหน่อยเนี่ยนะเช่นมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าโสตาปัญญคัสสีเป็นโสดาบันแล้วหรือมีโสตาปัญญคัสสีบวกกับให้ทานก็โสดาบันแล้วนะแต่ถ้าอีกอันหนึ่งเข้มขึ้นมาโสตาปัญญคัสสีนะแล้วก็มีพ้นภัยเวร5 ประการอันที่3รู้อริยญาณธรรมคือรู้ปฏิจจสุบาทต้อง3 คุณสมบัติเนี่ยแล้วพยากรณ์เป็นโสดาบันไอ้พวกเนี้ยน่าจะเป็นเอกพีชีไหมก็คือดูว่าอันไหนมันรู้ธรรมมากที่สุดเนี่ยนะเราก็ประเมินเอาเองว่าอันเนี้ยน่าจะสั้นนะน่าจะสั้นกว่าเขาเพื่อนและพวกที่มีคุณธรรมน้อยๆก็น่าจะยืดยาวนานกว่าเขาเพื่อนเป็นสัตตคตุปรมังแล้วก็ไปดูที่ญาณวัตถุ44ญาณวัตถุ77ใช่ไหมไปดูเรื่องการยึดมั่นในมิจฉาทิฏฐิ4 อย่างที่จะต้องละได้เรื่องสุขทุกข์และกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลตนเองบันดาลใช่ไหมอย่างนี้ตรงนี้ก็เป็นนัยยะที่ลึกซึ่งเข้าใจได้ยากพอสมควร
นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราเป็นโสดาบันในชาติเนี่ยชื่อว่าโชคดีไงเพราะเราอยู่ในช่วงมนุษย์อายุ100 ปีนะถ้าโยมเป็นโสดาบันที่เป็นเอกพีชีกับโกลังโกละนะเอกพีชีกลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียวนะตั้งแต่อยู่ในครรภ์ถึงออกมาจนตายก็คือ100 ปีเนี่ยนะแล้วโยมได้เป็นพระอรหันต์ถ้ากับว่าโยมถ้าบรรลุโสดาบันเอกพีชีในชาตินี้โยมกลับมาอีกทีเป็นมนุษย์100 ปีเป็นพระอรหันต์ถ้าโยมได้โกลังโกละพระเจ้าบอกกลับมาสู่สกุล 2-3 คราวคือสกุลหมายถึงตระกูลของมนุษย์ซึ่งอธิบายไว้ในเรื่องของวินัยที่ภิกขุเนี่ยเข้าไปสู่สกุลคือตระกูลของมนุษย์นั่นคือโยมจะกลับมาสู่ตระกูลของมนุษย์เนี่ยอีก3 ครั้งเป็นอย่างมากก็กลับมาก็มาเจอมนุษย์อายุ100 ปีสมมติโยมตายวันนี้เป็นโกลังโกละโยมก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็ยังเจอ100 ปีตายไปอีก100 ปีกลับมาเกิดใหม่ก็ยังเจอ100 ปี3 เที่ยวโยมเป็นพระอรหันต์นะ300 ปีสั้นดีไหมสั้นดีนะแต่ถ้าโยมหลุดไปอนาคามีโยมยาวเลยนะอนาคามีอายุยืนข้ามพระพุทธเจ้าดูตัวอย่างจากอะไรจากที่พระเจ้าเนี่ย เมื่อตรัสรู้แล้วพระองค์มองว่าภพทั้งหลายที่พระองค์ไม่เคยไปเกิดเนี่ยหาแทบไม่ได้มีอยู่ภพเดียวที่ไม่เคยไปคือสุทธาวาสพระองค์ก็เลยไปสุทธาวาสพอไปที่สุทธาวาสเนี่ยเทวดาชั้นอวิหาอัตตปาสุทธสาสุทธเสียคณิษฐาก็มากราบไหว้พระองค์แต่มาทำอะไรไม่ได้ถามธรรมะเลยมาเล่าบุพกรรมตัวเองว่าตัวเองเนี่ยไปปฏิบัติในพระเจ้าองค์นั้นองค์นี้แล้วเป็นอนาคามีแล้วก็มาถึงพระเจ้าองค์นี้โอ้โหรู้จักพระเจ้าไม่รู้กี่องค์เนี่ยก็แสดงว่าอายุยืนยาวข้ามพระพุทธเจ้าแล้วพระเจ้าเราไปเกิดก็ยังเจอพระเจ้าเราแล้วก็ยังจะไม่ตายแล้วก็จะไปต่ออีกแค่ไหนก็ไม่รู้นะนี่สุทธาวาสเทวดาในชั้นสุทธาวาสดังนั้นถ้าโยมไปหลุดไปเป็นอนาคามีไปเกิดในสุทธาวาส5 ชั้นก็ยาวขนาดนี้ก็อันไหนดีกว่ากันก็เลยวิเคราะห์ให้ดูนะสกทาคามีหรือสักตคตุปรมังโสดาบันประเภท7 คราวก็ยังไม่แน่นอนเพราะเทเวจะมนุษย์เสจะมนุษย์บ้างพอสลับไปเป็นเทวดาวัดไม่ได้แล้วฟาดไปไม่รู้กี่ล้านปีใช่ไหมอย่างนี้และโชคดีว่าเราไม่ได้เกิดในมนุษย์อายุ 80,000 ปีใช่ไหมถ้าโยมไปบรรลุโสดาบันตอนช่วง 80,000 ปีตายไปพัวโยมกลับมาเป็นมนุษย์อีกเจออีก 80,000 160,000ใช่ไหมแล้วท่านถ้าโกลังโกละ3 รอบนะ240,000 83,24โอ้โหอยู่กันยาวนะก็ถึงว่าโชคดีแล้วถึงอายุสั้นก็ยังโชคดีนะใช่ไหมแล้วก็จะได้เลือกดีๆว่าจะไปเป็นอะไรนะถ้าพระอรหันต์เนี่ยจะดูไกลเกินเอื้อมก็เลือกเสขะอันไหนดีใช่ไหมก็น่าจะเลือกโสดาบันนะแล้วยมดูผู้เจ้าจะแบ่งกลุ่มนะกลุ่มโสดาบันเนี่ยผู้เจ้าจะแบ่งกลุ่มโสดาบันสกทาคามิกับพระอรหันต์เนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันและแยกอนาคาไปอีก1 กลุ่มแปลกไหมอาตมาก็เลยมานึกเอาเองว่าสงสัยแยกเพราะเนี่ยอายุยาวๆขนาดเนี้ยผู้เจ้าแยกยังไงพระองค์บอก3 พวกเนี่ยเชื่อมั่นในธรรมวินัยนี้แต่อนาคามีเนี่ยพระองค์บอกเชื่อมั่นในสุทธาวาสภพในธรรมวินัยนี้แถมสุทธาวาสภพอีกนิดหนึ่งเห็นนะก็เลยยิงยาวเลยและถ้าโยมไปเจออีกพระสูตรหนึ่งนะอนาคามีเนี่ยยิงยาวขนาดอุปมาแบบไฟลามทุ่งไปยันนู่นในภูเขาแม่น้ำอะไรเนี่ยจนไปเจอแม่น้ำไฟถึงจะหยุดเนี่ยนั่นคือโอ้ยอายุยาวเหยียดเลยเนี่ยไม่ไหวยาวนะโยมที่ติดตามทางบ้านเนี่ยถามมาว่าเมื่ออยู่อุเบกขาจิตอยู่กับลมหายใจแล้วรู้สึกเบื่อกับการที่จิตอยู่กับลมหายใจนี้หมายความว่าอย่างไรอันนี้คือตรงนี้เนี่ยมันถ้ามันเบื่อเนี่ยมันจะต้องเบื่อตรงนี้คือเบื่อแล้วไม่เอาวิญญาณต่อไปอีกไง
ก็คือขณะอยู่อุเบกขามันเบื่อก็คือมันก็ต้องอยู่เพราะมันยังปล่อยไม่ได้ดังนั้นหน้าที่อย่างเดียวคือกลับไปสร้างเหตุว่าเห็นวิญญาณดับวิญญาณเกิดคืออุเบกขาดับอุเบกขาเกิดทำอยู่อย่างนี้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่แค่นี้พอไม่เห็นต้องทำอะไรเลยนะแค่วิญญาณดับวิญญาณเกิดวิญญาณดับวิญญาณเกิดอยู่อย่างนี้นะเพราะอะไรเพราะคนคนนั้นต้องการถอนอุปทานในวิญญาณต้องการเห็นแค่นี้แล้วอย่างอื่นไม่เอาแล้วนั้นก็จะไม่พิจารณาอะไรแล้วนะดูแค่นี้พอนั้นเวลาเดินมรรคเนี่ยมันประเมินคนไม่ได้ไงอยู่ๆเนี่ย เข้ามาปุ๊บเนี่ยมาหาอาจารย์คนหนึ่งบอกเธอพิจารณาอสุภะไปแต่คนนี้กำลังดูวิญญาณเกิดดับแล้วอสุภะจำเป็นไหมไม่จำเป็นปรุงแต่งมันจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันไปสร้างภพไปสร้างทำไมและพระเจ้าบอกภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูดเนี่ยพระองค์บอกภิกษุทั้งหลายมูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉะนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ใช่ไหมแล้วโยมดูเนี่ยอารมณ์คนที่ละอารมณ์ได้เร็วดุจกระพริบตาเนี่ยหลุดไปพั่วกระพริบตามาก็พอๆกับลัดนิ้วมือเนี่ยนะก็ยังมีมูดคูดเนี่ยนะจะป่วยกล่าวบรรยายถึงการปรุงอสุภะหรืออาหารเป็นปฏิกูลหมดราคาเลยดังนั้นพอเรารู้มรรควิธีที่ละเอียดแล้วมรรควิธีที่หยาบแล้วไม่เอาละโยมเรียนเลขคูณแล้วเนี่ย2 คูณ 100ได้200โยมจะเอานั่งมา2มาบวกกัน100 ครั้งไหมไม่เอาแล้วนะไม่เอา2 คูณไปเลยตูมได้นะมันจะเห็นเองมันจะวางเองวางมรรควิธีหยาบเองนะนั้นอันนี้เป็นหลักให้เราได้พิจารณานะและพระเจ้าก็บอกพรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อการรักษาสิ่งภพนะแล้วไปดูพระสูตรที่พระเจ้าบอกถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดอยู่เนี่ยสิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วเนี่ยการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมีนะโยมคิดในนิดเดียวภพใหม่เกิดแล้วใช่ไหมต้องเข้าใจคำว่าภพโดยนัยยะอย่างนี้ถึงจะครอบคลุมนะส่วนใหญ่ชาวพุทธก็เข้าใจคำว่าภพเหมือนร่างกายแตกทำลายแค่นี้มันไม่ใช่คือผู้ปฏิบัตินะครับผมจะพบกับสภาวะตามโสรถญาณนะครับผมคือมีญาณเป็นขั้นๆแล้วเป็นสภาวะที่เจออย่างนั้นจริงๆถูกต้องแต่เอามาใช้ไม่ได้เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งปรุงแต่งขึ้นมาแล้วอีกคนคนหนึ่งเนี่ยได้ตามเนี่ยไม่ได้เป็นการยืนยันว่าได้ตามพระพุทธเจ้าแต่ได้ตามการปรุงแต่งของคนคนนั้นอย่างเช่นพระวัดป่าเยอะแยะบอกว่านั่งแล้วกายระเบิดและจิตระเบิดเป็นเครื่องวัดโสดาบันบ้างอนาคามีบ้างคนอื่นก็ทำตามได้นะนั่งแล้วกายระเบิดจิตระเบิดแต่พระเจ้าไม่เคยตรัสและตรงนั้นไม่ใช่เครื่องวัดโสดาบันดังนั้นปัจจตังของใครปัจจตังจะต้องตรงกับปัจจตังของตถาคตอย่างนี้ต่างหากเข้าใจไหมสภาวะที่วิญญาณตัวรู้เนี่ยดับไปตัวนี้เวลาภาวนาผมก็เจอมาแล้วแล้วพอเจอมาแล้วเราไปเปิดดูในโสรถญาณเนี่ยถึงได้เข้าใจมันเป็นอะไรเป็นขั้นๆไปก็นี่ไงเพราะเราไปอิงกับคำแต่งใหม่ไงมันจะไม่มีทางเปิดธรรมที่ตรงกับตถาคตเข้าใจไหมแล้วเวลาที่บอกเราตัวรู้ดับเนี่ยสิ่งที่กำลังอธิบายให้โยมคนเนี่ยนั่นคือจุดของพระอรหันต์ผู้ที่จะวางขันธ์ทั้ง5ได้ซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นผู้อธิบายไม่ใช่อาตมาอธิบายนะดังนั้นสิ่งที่ยกให้โยมขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยดังนั้นจะเอาคำแต่งใหม่มาเทียบชั้นกับพระเจ้าไม่ใช่ฐานะเพราะพระเจ้าก็สั่งไว้แล้วว่าสาวกภาสิตาเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครจะไปทำเหมือนสาวกภาสิตาเนี่ยมันได้เยอะแยะดังนั้นอเจลกะเขาก็มีลูกศิษย์ของเขาว่าทำได้เหมือนเขาอาราลาดาบทอุทกดาบทก็บัญญัติมาพระเจ้าก็ทำได้ตามแต่มันไม่ใช่อย่างเนี้ยเป็นอย่างนี้เพราะนั้นการอิงต้องอิงพุทธวจนะเท่านั้นเลยนะจะมาอิงคำของคนอื่นไม่ได้หลักการตรงนี้เราต้องทราบก่อนว่าพระศาสดาตรัสไว้เองผมไม่มั่นใจว่าคนที่เข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยณขณะที่ร่างกายจะแตกดับแตกกายทำลายขันธ์เนี่ยจะสามารถที่จะจับอยู่กับลมหายใจได้หรือจับอยู่กับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ทิ้งมันแล้วก็
บรรลุเป็นพระอรหันต์ณขณะขันธ์ห้าแตกดับหรือนี่คือความเห็นของเราไงแต่นั่นคือความเห็นพระพุทธเจ้าและพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่รู้ฐานะและอาฐานะของสัตว์ว่าฐานะใดสัตว์จะบรรลุธรรมได้หรือไม่ได้ซึ่งถ้าโยมไปเจอในพระสูตรยิ่งดูไม่น่าเชื่อใหญ่เลยคือคนเนี่ยยังศูนย์มาเลยแต่ถ้าได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตจะละสังโยชน์5ได้หรือได้เป็นพระอรหันต์ถ้าใครละสังโยชน์5ได้แล้วยิ่งไม่น่าเชื่อเลยเฮ้ยมันไม่ได้อะไรเลยมาแล้วอยู่ๆมันก่อนตายแล้วมันได้ฟังคำพุทธเจ้าแล้วมันได้อนาคามีละสังโยชน์5ได้มันเวอร์ไหมมันดูเวอร์แต่พุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนรู้ฐานะเพราะคนกำลังใกล้จะตายจะมีอินทรีย์แก่กล้านี่คือสิ่งที่เราไม่ทราบและพุทธเจ้าบอกเนี่ยถ้าขณะเนี้ยเอาคำพุทธเจ้าไปให้เนี่ยละสังโยชน์5ได้โดยพุทธเจ้าปรารภเรื่องนี้กับพระอานนท์ที่ปรารภเหตุของการตายของพระภคุณะซึ่งยังไม่ได้อะไรเลยนะนอนดิ้นเจ็บปวดมากทุรนทุรายพระเจ้าไปเยี่ยมบอกภคุณะทนไหวไหมบอกทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะปวดท้องมากเจ็บศีรษะมากภคุณะตั้งใจฟังธรรมนะให้ธรรมะเสร็จก็จากไปพระอานนท์บอกหลังตถาคตจากไปไม่นานภคุณะก็ทำกาละลงแต่ชีวิวันผ่องใสยิ่งนักพระเจ้าบอกอานนท์ไม่ผ่องใสได้อย่างไรก่อนเขาฟังธรรมเนี่ยเขายังไม่ได้อะไรเลยนะนั่นคือศูนย์ยังเป็นปุถุชนไม่ได้แม้แต่โสดาถูกต้องไหมแต่หลังจากฟังธรรมแล้วเนี่ยเขาละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้จึงตรัสบอกว่าอานิสงส์6ประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตนะจะละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้และถ้าใครละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้แล้วจะได้เป็นพระอรหันต์นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยทราบมาก่อนและพระองค์บอกทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยมี3คุณสมบัติที่เหมือนกันจึงรวมเป็น6คุณสมบัติคือ1ตัวเข้าระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เองนี่คือสิ่งที่ครูอาจารย์ไม่เคยบอกเรามาก่อนเพราะเขาไม่ได้ดูพุทธวจนะอย่างที่2นะได้ยินได้ฟังจากศาสดาโดยตรงนะอย่างที่3เนี่ยหรือได้ยินได้ฟังจากสาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอดซึ่งทำให้เรารู้อีกว่าการที่ได้ฟังคำตถาคตจากสาวกที่นำมาถ่ายทอดได้อานิสงส์เสมอกับที่ฟังคำจากตถาคตโดยตรงหรือตัวเขาระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองณขณะก่อนจะสิ้นชีวิตเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยแล้วอันเนี้ยลองมาหลาย10ศพแล้วเหมือนกันหมดเลยคือผิวพรรณผ่องใสหมดเลยโยมทุกคนทึ่งหมดตอนนี้ต้องเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วนะและใครก่อนตายเนี่ยต้องหยิบยื่นตรงนี้ละฟังไปฟังคำพุทธเจ้าไปเพราะอะไรมันตายจริงอะโยมพอคำพุทธเจ้าเข้ามาได้ยินปุ๊บเนี่ยมันเข้าใจเลยมันวางได้เนี่ยแหละฐานะที่เราไม่ทราบแต่พุทธเจ้าทราบนะดังนั้นถ้าฟังคำพุทธเจ้าตรงเนี้ยอย่างเนี้ยยังเฉยๆมันยังไม่ตายแต่ถ้ากำลังจะสิ้นชีวิตเนี่ยโอ้โหเหมือนกำลังจะจมน้ำเนี่ยใครโยนทุ่นมาคว้ามับเลยนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เดียวเนาะมันไม่น่าเชื่ออันนั้นจะเป็นที่เขาเรียกว่าอุทติรัญญูใช่ไหมก็คือว่าเขาพร้อมมาแล้วเขาพร้อมที่จะได้บรรลุธรรมในภพชาติปัจจุบันมันก็เป็นคำน่าจะแต่งใหม่นะโยมเป็นคำสาวกภาสิตานะเพราะนั้นเนี่ยโยมต้องมีหน้าที่ทิ้งคำแต่งใหม่ให้หมดเลยนะอันเนี้ยอาตมาก็ได้ยินจากสาวกมาเยอะนะเพราะนั้นอาตมาก็จะไม่เอาสัญญาเก่าพวกนี้มาวิเคราะห์เลยต้องวางแบบเด็ดขาดเลยโยมลองวางดูง่ายๆสักปีเดียวก็ได้เพราะสมมุติว่าโยมเสพครบสาวกมา30 ปีนะแล้วโยมสละให้กับพระเจ้าสักปีหนึ่งแล้วโยมจะเห็นความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงโยมจะต้องไม่หยิบหนังสือสาวกมาเลยแต่โยมจะหยิบแต่พุทธวจนะขึ้นมาแล้วก็ใส่ข้อมูลใหม่คำตถาคตแล้วทีนี้โยมโอ้โหกระจ่างแล้วพอผ่านไปปีหนึ่งนะปี2 ปีนะแลกกับ30 ปีของโยมนะโยมจะเห็นเลย30 ปีที่โยมเรียนมาไร้สาระแล้วโยมจะไม่อยากหยิบคำสาวกมาอ่านอีกเลยนี่คืออาการที่เกิดขึ้นเมื่อคนคนนั้นเสพครบคำตถาคตมากพอแล้วจืดหมดเลยกลับไปอ่านคำที่อาจารย์เราที่เราเคยศรัทธานะเฮ้ยมันไม่มีสาระเลยอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆโยมนะเนี่ยขอให้ได้ลองก่อนอาตมาเลยบอกโยมลองกับพระพุทธเจ้าสักปีหนึ่งไม่เสียหลายนะนะตัวพระเจ้าเองก็ยังเคย
บอกสมัยก่อนพระองค์ก็นึกว่าในนิพพานแต่พาคนไปเป็นพรหมอย่างเงี้ยแม้แต่พระองค์เองก็เคยดังนั้นทุกคนก็ปัจจตังเหมือนกันตามที่ครูอาจารย์ตัวเองสอนนะแต่มันไม่ใช่อย่างเงี้ยพระองค์จึงมีคำเตือนอยู่อันว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าดังนั้นเพียงประโยคเพียงเท่านี้พระองค์บอกนี่คือการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงความจริงจะถูกรักษาไว้ด้วยการคิดเพียงเท่านี้เห็นนะดังนั้นเราเจออะไรมาก็ตามเนี่ยอันนี้แน่แล้วอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าวางไปเรื่อยๆวางบนความไม่เที่ยงไว้เนี่ยและตรงนี้จะชัดถ้าเราทำความรู้สึกไปอยู่ในครั้งพุทธกาลทุกคนเป็นเจ้าลัทธิหมดเลยนี่ก็เจ้าลัทธิพาลัทวาชาสัญชัยปริพพาโชคชดินสามพี่น้องทุกคนประกาศนิพพานนี่คือที่สุดของพรหมจรรย์พระเจ้าก็ประกาศแล้วใครมันจริงวะเนี่ยนะพระเจ้าจึงมีบอกไงเมื่อเขาเนี่ยนั่งฟังสมณพราหมณ์เหล่านี้พูดอยู่เนี่ยเขาก็เงยหน้ามองว่าสมณพราหมณ์คนนี้รู้จริงหรือไม่ด้วยความฉงนนะก็ไม่รู้ว่าใครรู้จริงเพราะตัวเองก็ยังไม่รู้ไงแล้วกว่าเราจะเสี่ยงกับคนนี้10 ปีคนนี้10 ปีคนนี้5 ปีพระเจ้าก็เสี่ยงเหมือนกันแต่พระเจ้าเก่งไปอุทกดาบทอาราลาแป๊บเดียวทำได้แป๊บเดียวทำได้แป๊บเดียวทำได้ลูดหมดเลยไม่ใช่6 ปีนี่เสี่ยงอยู่6 ปีพระเจ้าบอกใช่ไหมจากนั้นไม่เอาละเอาตัวเองดีกว่าอย่างนี้นะเพราะนั้นเวลาเข้าปฐมฌานเนี่ยแล้วหลุดพ้นทำยังไงพระเจ้าจึงบอกว่าเธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้ง5ในปฐมฌานนั้นเธอดำรงจิตในปฐมฌานนะในวิปัสสนาญาณอันมีปฐมฌานเป็นบาทย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะถ้าไม่สิ้นอาสวะก็จะเป็นโอปปาติกะอนาคามีผู้จะปรินิพพานในภพนั้นอย่างเงี้ยแล้วก็จะให้น้อมจิตไปสู่อมตะธาตุนะพอเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้ง5เนี่ยเธอนั้นเนี่ยน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นปราณีตอย่างเนี้ยนั้นมันจะเริ่มรู้แล้วไงพอมันดูเกิดดับขันธ์5เกิดดับมันต้องมีอยู่อันหนึ่งสิที่มันนิ่งๆแล้วไม่ได้ดับไปตามขันธ์5ที่เราดูนั่นน่ะมันจะเริ่มน้อมความรู้สึกไปสู่ตรงนั้นภาวะตรงนั้นซึ่งไม่ใช่วิญญาณไม่ใช่อะไรทั้งหมดเวลาถึงนิพพานจะต้องรู้ว่าอ๋อมันมีอยู่กับเราต้องนานแล้วต้องอย่างนี้นะไม่ใช่ไปได้อะไรมาใหม่ขึ้นมาต้องรู้ว่าสิ่งเนี้ยอ๋ออยู่ต้องนานแล้วนี่นะแต่ไม่รู้มันอย่างเงี้ยนั้นก็เลยต้องมาฆ่าตัวจิตเองก็คือมาทำลายอุปทานในจิตความยึดในจิตหรือวิญญาณและต้องรู้อีกว่าจิตมโนวิญญาณคืออันเดียวกันนะพระเจ้าจึงบอกของขันธ์5เป็นของหนักเราถือขันธ์5เนี่ยยึดถือมันเนี่ยมันเป็นของหนักแต่พอวางขันธ์5นิพพานก็มีอยู่แล้วซ่อนอยู่ในนั้นนะจริงเนี่ยว่าถ้าเราย้อนกลับมาพระพุทธองค์ยังเคารพในธรรมของพระพุทธองค์เพราะนั้นภิกขุทั้งหลายหรือว่าคฤหัสถ์ที่จะเพียรเดินที่จะออกจากสังสารวัฏก็ต้องสักการะเคารพนอบน้อมพระธรรมถูกต้องถึงจะไม่หลงไปมิจฉาปฏิปทาใช่ไหมเจ้าคะเหมือนอาวุโสนรงค์ชัยบอกพระเถระทั้งหลายคุณจะมาว่าพระพุทธวจนะไม่ได้เลยคุณมีแต่จะต้องนอบน้อมพุทธวจนะด้วยเสียงกล่าวเพราะแม้แต่พระศาสดายังเคารพพระธรรมนะเราจะไม่มีสิทธิ์ต้านนะหรือขัดแย้งนะต่อคำพระศาสดาเลยและพระศาสดาก็บอกธรรมะของพระองค์ที่ตรัสออกจากปากแล้วเนี่ยจะไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ยคัดง้างหรือติเตียนได้แม้แต่นิดเดียวไม่ได้ทุกบทพยัญชนะพระศาสดากำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียวระมัดระวังอย่างยิ่งเปรียบเหมือนราชสีห์ตะคุบเหยื่อดังนั้นเราที่ว่าเราศรัทธาพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์บอกเธอต้องศรัทธาในคำสอนตถาคตด้วย1ศรัทธาในการตรัสรู้2ศรัทธาในคำสอนเพราะมันจะเชื่อมกันถ้าไม่ศรัทธาในคำสอนนั่นคือไม่เชื่อการตรัสรู้ของพระเจ้าว่าพระเจ้าคือสัพพัญญูและมีความสามารถในการบัญญัติศัพท์บทพยัญชนะจริงนะนั้นการบัญญัติเนี่ยผู้ที่บัญญัติจึงถูกเรียกว่าศาสดาผู้ที่ฟังการบัญญัติเรียกว่าสาวกสาวกมีหน้าที่ฟังคำบัญญัติไม่มีหน้าที่ไปบัญญัตินะดังนั้นบัญญัติอะไรไม่ได้พระเจ้าจึงสั่งกำชับอีกทีว่าสาวกทั้งหลายห้ามบัญญัติอะไรสั่งภิกขุห้ามบัญญัติทั้งสิ้นนะเป็นอย่างนี้
ๆ